ตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 80% แล้วนะครับใช้เวลาไปทั้งหมด2 ชั่วโมง 24 นาทีในการปั่นไฟกลับนะครับจากแบตเตอรี่12ขึ้นมาที่ 80% เครื่องนี้ปั่นแรงเลยนะครับโอ้โหนี่น่าจะเป็นเสียงเครื่องแบบแรงสุดที่ได้ยินมาตั้งแต่ขับจากกรุงเทพมาเชียงใหม่เลยนะครับเขาต้องปั่นไฟออกมาช่วยแบตเตอรี่เยอะนะเนี่ยดูจากการเร่งขึ้นเนี่ยจะได้ยินเสียงเลยนะครับแล้วมันก็ต้องรอรอบนิดนึงนะจากที่บอกว่ามอเตอร์ไม่ต้องรอรอบที่รอรอบเครื่องเพราะว่าเหมือนเครื่องเจนนะครับเวลาที่มันต้องการโหลดเยอะมันก็ต้องปั่นให้รอบสูงขึ้นถึงจะจ่ายกำลังไฟออกมาได้เยอะนะครับเนี่ยสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ชาร์จรถที่บ้านขอแนะนำ Cleanline AC Smart Charger มีทั้งรุ่น 7 กิโลวัตต์และ 22 กิโลวัตต์มาพร้อมกับมาตรฐานความปลอดภัยถึง 9 อย่าง และเขาทำให้การชาร์จรถที่บ้านสะดวกมากเลยค่ะ เพราะว่าเลือกได้ทั้งแบบถอดหัวชาร์จมาเสียบที่รถปุ๊บก็เริ่มชาร์จเลย หรือจะกดชาร์จผ่านทางแอป ตั้งเวลาชาร์จด้วยการแตะการ์ด หรือจะชาร์จแบบ TOU ก็ได้นะคะ Cleanline มีศูนย์บริการครอบคลุมทั้ง 5 ภูมิภาคทั่วไทย ในแพ็กเกจเนี่ยรับประกันตัวเครื่องนานถึง 4 ปี ถ้าเครื่องมีปัญหาไปซ่อมให้ถึงที่ฟรี และมีเครื่องสำรองให้ใช้ระหว่างรอซ่อมด้วยค่ะ สนใจติดต่อ Cleanline ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะ แล้ววันนี้เชนกับก๊อฟอยู่กับรถคันแรกในช่องนะคะที่ไม่ใช่ไฟฟ้า 100% เป็น REEV เจ้า SO5 REEV นั่นเองนะคะสำหรับ SO5 เนี่ยเรามีรีวิวตัวที่เป็นรถไฟฟ้า 100% หรือ BEV ไปแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยรีเควสต์ว่าอยากให้รีวิวตัว REEV ด้วยนะคะวันนี้จัดให้แล้วนะคะสำหรับ REEV เนี่ยของ SO5 จะมีทั้งหมด2รุ่นนะคะก็คือรุ่น Plus กับรุ่น Max รุ่น Plus อยู่ที่ 949,000 บาทส่วนรุ่น Max เนี่ยอยู่ที่ 999,000 บาทก็คือคันที่อยู่กับเรานะคะความแตกต่างของ Plus กับ Max เนี่ยคือเรื่องของออปชันภายในแต่ถ้าเรื่องของพละกำลังระยะทางที่วิ่งได้เหมือนกันนะคะและเมื่อพูดถึง REEV เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคันนี้เนี่ยเขาขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะคะการเติมน้ำมันเนี่ยเติมมาเพื่อที่จะชาร์จแบตแล้วก็ปั่นไฟเข้ามอเตอร์และจุดเด่นของ SO5 REEV ที่ทุกคนพูดถึงกันก็ต้องเป็นเรื่องของระยะทางเพราะว่าระยะทางของการเติมน้ำมันบวกกับการชาร์จไฟฟ้าเนี่ยรวมกันเนี่ยมากถึง 1,000 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC เลยสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเขาให้แรงม้ามาที่ 218 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 320 นิวตันเมตร Max Speedคันนี้เนี่ยได้ที่ 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอัตราเร่ง0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 7.9 วินาทีแบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยจะเป็นลิเธียมไอออน LFP ขนาด 27 กิโลวัตต์อเวอร์ระยะทางที่วิ่งได้จากระบบไฟฟ้าล้วนเนี่ยจะอยู่ที่ 170 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC รองรับการชาร์จช้าหรือชาร์จ AC นะคะได้ที่ 7 กิโลวัตต์และการชาร์จ DC เนี่ยที่ 55 กิโลวัตต์คันนี้เนี่ยจากแบต 30 ไปที่ 80% ใช้เวลาชาร์จ 20 นาทีและรองรับ V2L ด้วยนะคะสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาได้สูงสุดที่ 6.6 กิโลวัตต์รูปลักษณ์ภายนอกนะคะของ BEV กับ REEV เนี่ยถ้าดูเผินๆเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นความแตกต่างเลยนะคะสำหรับความแตกต่างเนี่ยเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือที่บริเวณด้านหน้านะคะสำหรับ BEV เนี่ยเขาจะมีฟรังก์หรือก็คือช่องเก็บของด้านหน้าส่วนถ้าเป็นตัว REEV เนี่ยตรงนี้จะไม่มีช่องเก็บของนะคะเพราะว่าจะเป็นที่สำหรับใส่ตัวเครื่องยนต์และอีกจุดหนึ่งที่สามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่านะคะว่า SO5 ที่คุณเห็นเนี่ยเป็น BEV หรือ REEV เนี่ยก็คือเรื่องของมีช่องเติมน้ำมันหรือเปล่าทั้งตัว BEV และ REEV เนี่ยจะมีช่องชาร์จอยู่ที่ด้านหลังทางขวามือนะคะตรงฝั่งนี้ถ้าเราหันหน้าออกจากรถเนี่ยก็จะอยู่ด้านขวามือส่วนช่องเติมน้ำมันเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเขาให้ล้อขนาด 18 นิ้วมานะคะแล้วก็ยางที่ให้มาเนี่ยจะเป็น Goodyear Electric Drive EGP SUV ขนาด 225/60 R18 ก่อนออกเดินทางนะคะเราก็ชาร์จแบตให้เต็ม 100% จากที่บ้านไปเลยนะคันนี้รองรับ AC ที่ 7 กิโลวัตต์ก็เหมาะกับตัว Cleanline AC Smart Charger รุ่น 7 กิโลวัตต์นะคะอย่างถ้ากลับมาบ้านเนี่ยแบตเหลือน้อยๆเนี่ยชาร์จแค่ 4-5 ชั่วโมงก็แบตเต็มแล้ว
และสำหรับตัว REEV เนี่ยหลายๆคนรีเควสต์มาว่าอยากดูคลิปขับทางไกลนะคะ จัดให้นะคะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่พาขึ้นเขาด้วยเลยนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยก๊อฟเขาขับไปคนเดียวนะคะพอดีเชงติดภารกิจเรื่องของงานนิดนึงดังนั้นเนี่ยถุงปูนที่บรรทุกไปเนี่ยปกติเราจะบรรทุกไป10ถุงละ20กิโลก็คือ200กิโลกรัมนะคะก๊อฟเขาก็จะบรรทุกเพิ่มไปอีก2ถุงแทนน้ำหนักเชงนะก็เป็น12ถุง240กิโลกรัมเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยเรื่องของค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานฟีลลิ่งการขับการนั่งเป็นยังไงเนี่ยก็คือมีคอนดิชันว่าขับไปแล้วก็บรรทุกน้ำหนักเพิ่มนะคะเพื่อจำลองสถานการณ์ว่ากรณีนั่งกันไปเต็มคันรถเนี่ยจะได้ฟีลลิ่งแบบไหนและคลิปนี้เนี่ยค่อนข้างยาวนะคะหากใครมีคำถามข้อสงสัยหรืออยากจะดูเฉพาะบางหัวข้อเนี่ยสามารถกดไปดูที่ description หรือที่คอมเมนต์นะคะเราจะแปะหัวข้อนะคะแบ่งเป็นเรื่องๆไว้ให้นะเพราะฉะนั้นสามารถที่จะกระโดดไปดูเรื่องที่สนใจได้เลยขอบคุณทาง D-Pol Thailand มากเลยนะคะที่ให้เรานำรถเนี่ยมารีวิวให้ได้ชมกันใครยังไม่กดติดตามช่อง CGGO ฝากกดติดตามช่อง CGGO ในทุกช่องทางของเรานะคะใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ตอนนี้เปิดรับสมาชิกจำนวนมากผ่านทาง YouTube Membership ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับทุกยอดวิวยอดคอมเมนต์และที่สำคัญ Membership ของเราทุกท่านค่ะชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วก็เติมน้ำมันเต็มถังระยะทางแบตเตอรี่เนี่ยจะขึ้นเป็น207กิโลเมตรแล้วก็ระยะทางสำหรับวิ่งด้วยน้ำมัน852กิโลเมตรนะครับคันนี้เวลาเราจะดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยจะต้องกดเข้ามาดูที่นี่นะครับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่จะอยู่ที่หน้านี้มาที่การชาร์จและการใช้พลังงานแล้วก็การจัดการพลังงานเดี๋ยวผมจะรีเซ็ตทริปนะครับอันนี้รีเซ็ตทริปเป็น0เรียบร้อยก่อนออกเดินทางเนี่ยผมเติมน้ำมันกลับเข้าไปให้มันเต็มถังเลยนะครับพอเติมกลับไปแค่นิดเดียวตอนนี้ทริปตรงนี้เขายังไม่รีเซ็ตนะเดี๋ยวมาดูที่ทริปตรงนี้แทนขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะครับช่วงแรกนี้ผมจะขับเป็น EV โหมดก่อนนะครับแล้วก็ขับในโหมดสบายการจัดการพลังงานเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด3โหมด EV Combine แล้วก็ Fuel ตัว Combine เนี่ยรถเขาก็จะเลือกให้นะครับว่าควรจะใช้เครื่องมาปั่นไฟในเวลาไหนแล้วก็ใช้แบตในช่วงไหนบ้างส่วนฟิลเนี่ยอันนี้เป็นการบังคับใช้น้ำมันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลองทดสอบดูนะว่าที่โหมดต่างๆเนี่ยเครื่องเขาจะทำงานช่วงเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่นะครับแต่ในโหมด EV เนี่ยอันนี้ผมรู้มาแล้วว่าถ้าเราใช้ EV เครื่องจะติดขึ้นมาตอนที่แบตเตอรี่ต่ำกว่า 20% นะครับแล้วก็เขาจะมีไฟฟ้าล้วนแบบบังคับถ้าเหลือต่ำกว่า 20% แล้วเนี่ยเรายังอยากจะบังคับให้ใช้แต่แบตเตอรี่นะครับก็เปิดระบบนี้จะใช้ได้จนแบตเตอรี่เหลือ 12% เลยนะครับแล้วเครื่องก็จะติดขึ้นมาเพื่อปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่และโหมดที่ใช้ในการขับขี่ผมจะใช้เป็นโหมดสบายหรือโหมดคอมฟอร์ตนั่นเองนะครับแผนที่ที่มากับตัวรถถ้าเป็นรุ่น REEV เนี่ยจะไม่สามารถกดดูเป็นรัศมีได้เหมือนกับ BEV นะครับที่จะบอกเราว่าแบตที่เรามีอยู่เนี่ยจะวิ่งไปได้ถึงไหนผมลองกดหาดูละจะไม่มีฟังก์ชันตัวนั้นนะครับแบตเตอรี่เหลือ 90% นะครับเราขับมาได้ระยะทางทั้งหมด18กิโลเมตรเนื่องจากขนาดของแบตเตอรี่คันนี้อยู่ที่ 27.28 กิโลวัตต์อเวอร์ซึ่งขนาดแบตมันเล็กทีนี้ถ้าเราเอาขนาดของแบตเนี่ยหารเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 100% เท่ากับว่า 1% เนี่ยจะเท่ากับ 0.2728 กิโลวัตต์อเวอร์แล้วก็ตอนนี้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่เราขับมาประมาณ18กิโลเมตรนะครับมันอยู่ที่ 14.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรก็แปลว่าแบตเตอรี่ 1% เนี่ยมันจะขับได้ประมาณกิโลเมตรกว่าถึง2กิโลเมตรนะครับสำหรับแบตเตอรี่ที่เราวิ่งไป 10% เนี่ยขับมาได้19กิโลเมตรขับใช้งานในเมืองบนทางด่วนมีการชะลอแล้วก็เร่งตัวเลขก็จะขึ้นมาสูงนิดนึงแต่ถ้าเป็นการขับแบบทางโล่งๆแบบนี้นะครับก็น่าจะประหยัดลงมาได้อีกนิดนึงเดี๋ยวเราขับแล้วก็ดูการใช้พลังงานกันต่อนะครับทีนี้ที่แบตเตอรี่ 90% แล้วผมจะลองเลือกเป็นโหมด Combine ดูนะครับแล้วเรากลับมาดูที่เครื่องยนต์มาที่หน้าการจัดการพลังงานตอนนี้ยังเป็นเฉพาะแบตเตอรี่แล้วก็จ่ายไฟไปให้ที่มอเตอร์อยู่นะครับเครื่องยังไม่ติดขึ้นมานะที่แบตเตอรี่ 88% แล้วนะครับพอเราขับความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยกลับไปเปลี่ยนโหมดนะครับเป็นฟิลดูซิว่าเครื่องยนต์จะติดขึ้นมาหรือยังนะครับที่แบตเตอรี่ 88% เนี่ยที่ความเร็ว100เครื่องยังไม่ติดขึ้นมานะครับทั้งโหมด Combine แล้วก็ฟิลเดี๋ยวผมกลับไปขับในโหมด EV เหมือนเดิมก่อนนะครับ
แล้วก็ที่ 80% เดี๋ยวเรากลับมาดูใหม่อีกครั้งหนึ่งเทียบความเร็วบนหน้าจอกับ GPS นะครับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบน GPS จะอยู่ประมาณ 96-97 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้ผมใช้เครื่องวัดตัวนี้มาเทียบกันแล้วก็ดูที่ Google Map ใน Google Map ก็ใกล้เคียงกันนะครับประมาณ 96-97 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตเหลือ 80% แล้วนะครับพอแบตขนาดเล็กเนี่ยจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ของแบตเนี่ยมันจะลดลงเร็วขึ้นนะครับเราวิ่งมา37กิโลเมตรนะครับก็ตกแบตเตอรี่ 1% เนี่ยวิ่งได้ประมาณ 1.8 กิโลเมตรแล้วก็ที่แบตเตอรี่ 80% ผมลองเปลี่ยนเป็นโหมดคอมไบน์ดูนะครับแล้วกลับมาดูที่กราฟิกตัวนี้ในโหมดคอมไบน์เนี่ยเครื่องยนต์ยังไม่ทำงานนะครับที่ความเร็ว100แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมดฟิลเมื่อแบตเตอรี่ต่ำกว่า 80% ลงมาแล้วใช้โหมดฟิลเนี่ยเครื่องยนต์จะทำงานแล้วนะครับทำการปั่นไฟชาร์จเข้ามาที่แบตเตอรี่แล้วก็ส่งไปที่มอเตอร์นะครับแล้วเวลาที่ผมยกเท้าออกจากคันเร่งเขาจะปั่นไฟเข้ามาที่แบตทีนี้ผมลองเร่งเครื่องดูอีกครั้งเวลาเร่งเครื่องเนี่ยเขาจะปั่นไฟแล้วก็ส่งไปที่มอเตอร์ทีนี้ถ้าผมเหยียบเบรกด้วยเขาปั่นไฟเข้าทั้งที่แบตแล้วก็ไปที่มอเตอร์ด้านหลังนะครับไม่แน่ใจอาจจะหมายถึงว่าส่งไปทางมอเตอร์แล้วค่อยชาร์จกลับมาที่แบตเตอรี่หรือเปล่านะเพราะว่าปกติเวลาที่เราเหยียบเบรกมันจะเป็นการรีเจนไฟจากมอเตอร์เพื่อชาร์จกลับมาที่ตัวแบตเตอรี่นะครับแต่นี้เวลาที่ผมเร่งก่อนนะครับเวลาเร่งคันเร่งออกไปจะเห็นเลยนะว่าตัวเครื่องเนี่ยปั่นไฟส่งไปที่มอเตอร์แล้วก็ยกเท้านี่นะครับเขาชาร์จกลับเข้าแบตเตอรี่พอผมเหยียบเบรกเนี่ยแอนิเมชันนี้จะส่งไฟไปทั้งก้อนแบตเตอรี่แล้วก็ส่งไปที่มอเตอร์ด้านหลังนะครับพอลงจากทางด่วนมาตอนนี้ขับความเร็วต่ำลงมาหน่อยนะครับที่ความเร็วประมาณสัก 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวผมจะกลับไปดูในโหมดฟิลอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเครื่องเขายังทำงานอยู่หรือเปล่าผมจะใช้ปุ่มลัดบนหน้าจอตรงนี้แทนนะครับมันกดได้เร็วกว่าเราลองเปลี่ยนเป็นโหมดฟิลแล้วก็มาดูที่แอนิเมชันนะครับตอนนี้เครื่องก็ทำงานนะถึงแม้เราจะขับความเร็วต่ำที่แบตเตอรี่ 79% นะครับแสดงว่าเขาจะพยายามปั่นไฟให้แบตเตอรี่เหลือ 79-80% นะกลับไปขับในโหมด EV ตอนที่กดเปลี่ยนจาก EV เป็นฟิลเพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานขึ้นมาเนี่ยไม่รู้สึกเลยนะครับว่ามีอาการสตาร์ทของเครื่องยนต์ขึ้นมาแต่เวลาที่เราจอดอยู่แล้วผมลองกดให้เครื่องทำงานอันนั้นเราจะรู้สึกได้เลยนะว่าเครื่องสตาร์ทขึ้นมาคล้ายๆกับในรถน้ำมันตามปกติเลยนะครับแต่นี้อาจจะเบากว่าอยู่นิดนึงตอนแรกวันนี้ผมว่าจะขับใน EV โหมดเพื่อดูว่ารถจะสามารถวิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่กลายเป็นว่าช่วงที่เราทดสอบดูในโหมดคอมไบน์แล้วก็ฟิลนะครับพอเครื่องติดขึ้นมาเนี่ยนอกจากเขาจะปั่นไฟขึ้นมาเพื่อขับเคลื่อนมอเตอร์แล้วเขาก็ชาร์จกลับไปที่แบตด้วยนะครับมันทำให้เราไม่สามารถดูระยะทางจริงๆนะถ้าเราวิ่งด้วยแบตล้วนๆเนี่ยมันจะวิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่แต่ถ้าดูจากระยะทางตอนแรกนะที่เราทดสอบดูนะครับแบตเตอรี่ 1% เนี่ยถ้าขับแบบ80-100นึงมันก็จะได้ระยะทางประมาณ 1.8 กิโลเมตรหรือว่าถ้าเราขับแบบประหยัดเลยนะครับแบตเตอรี่ 1% ก็น่าจะวิ่งได้ถึง2กิโลเมตรและถ้าเราคำนวณจากแบตเตอรี่ที่เราจะใช้ได้ทั้งหมดถ้าเราชาร์จเต็ม 100% มานะครับก็คือประมาณ 88% เนี่ยคูณกับระยะทางที่จะวิ่งได้ประมาณ 1.8 ถึง 2 กิโลเมตรก็แปลว่าเราจะขับด้วยแบตเตอรี่ล้วนเนี่ยได้ประมาณ150ถึง170กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่ที่เหลืออีก 12% เนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ให้มันต่ำกว่านั้นได้เครื่องจะทำการปั่นไฟแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่กลับเข้ามาถ้าเราขับใช้งานระยะทางไม่เกินสัก150กิโลเมตรจากบ้านแล้วก็ไปกลับผมว่าสามารถใช้แบตเตอรี่ล้วนได้สบายๆนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 60% นะครับแล้วผมลองใช้โหมดคอมไบน์กลับมาดูที่กราฟิกหน้านี้ที่ความเร็ว100เนี่ยเครื่องก็ยังไม่ปั่นไฟขึ้นมานะครับผมลองเหยียบคันเร่งลงไปพอเราเหยียบคันเร่งลงไปนะครับความเร็วเมื่อกี้พุ่งขึ้นไปประมาณ110เนี่ยเครื่องเนี่ยเขาทำงานขึ้นมาเพื่อปั่นไฟนะแต่ถ้าเราขับไปเรื่อยๆแบบเนี้ยความเร็ว90ความเร็ว100เครื่องจะยังไม่ปั่นไฟนะครับเดี๋ยวผมจะลองเหยียบคันเร่งลงไปแรงๆอีกครั้งหนึ่งที่ความเร็ว90นี้นะครับเหยียบลงไปเนี่ย
พอเราเหยียบค้างลงไปนะครับเครื่องจะติดขึ้นมาเพื่อทำการปั่นไฟนะเดี๋ยวผมลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงที่เราเหยียบคันเร่งลงไปเพิ่มเนี่ยเขาจะปั่นไฟแล้วก็ส่งไปที่มอเตอร์ด้านหลังนะครับจากความเร็ว90กว่าเนี่ยผมลองเหยียบคันเร่งลงไปจะปั่นไฟไปให้มอเตอร์นะครับแล้วก็เวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งเขาก็จะปั่นไฟกลับเข้าไปที่แบตเตอรี่แต่ถ้าเป็นการขับแบบไม่ได้กดคันเร่งลงไปแรงๆเนี่ยความเร็ว90ความเร็ว100เขาก็จะยังไม่ปั่นไฟนะครับในโหมดคอมไบน์ที่แบตเตอรี่ 59-60% นี้ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่13กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับถ้าเทียบกับรุ่น BEV ที่เป็นไฟฟ้าล้วนคันนั้นจะทำได้ประมาณสัก11กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรอันนี้ก็จะกินไฟมากกว่ากันนะครับและที่ค่าเฉลี่ยนี้นะครับแบตเตอรี่ 1% เนี่ยจะวิ่งได้ประมาณสัก2กิโลเมตรเพราะแบตเตอรี่ 1% เนี่ยมันจะได้ประมาณ272วัตต์อเวอร์จะวิ่งได้2กิโลเมตรที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่ลดเหลือ 50% แล้วผมลองใช้โหมดคอมไบน์ตอนนี้เครื่องยนต์จะติดขึ้นมาแล้วนะครับถึงแม้จะขับอยู่ที่ความเร็วประมาณ80นะผมลองลดลงมาเหลือต่ำกว่า80ดูเมื่อกี้มันเกือบ90นะครับเนี่ยตอนนี้ขณะที่ว่ายกเท้าออกจากคันเร่งนะครับเครื่องยนต์เขาก็ทำการปั่นไฟเข้าไปที่แบตเตอรี่อยู่นะครับแสดงว่าเวลาที่เราใช้งานโหมดคอมไบน์นะครับถ้าแบตเตอรี่เหลือลงมาสักประมาณ 51-50% เนี่ยเครื่องยนต์จะติดขึ้นมาเพื่อปั่นไฟชาร์จกลับเข้าไปที่แบตเตอรี่แล้วก็ส่งไปที่มอเตอร์นะครับแต่ถ้าเป็นในโหมดฟิลเนี่ยอันนั้นเครื่องยนต์จะทำงานตั้งแต่แบตเตอรี่ต่ำกว่า 80% ลงมานะครับคราวนี้เราก็ไปใช้โหมด EV ล้วนอย่างที่ผมบอกไปนะครับโหมด EV ล้วนเนี่ยเครื่องยนต์จะติดขึ้นมาทำงานก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่ต่ำกว่า 20% ทีนี้ผมจะลองเหยียบคันเร่งลงไปแรงๆที่แบตเตอรี่ 49% ถ้าเราเหยียบคันเร่งลงไปจนสุดนะครับเครื่องยนต์ก็ติดขึ้นมานะกลับมาดูที่โหมดนะครับต้องคอยกดสลับไปสลับมาให้ดูนะอันนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นโหมด EV แล้วเมื่อกี้ผมไปกดเปลี่ยนที่ปุ่มลัดที่หน้าจอนะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการใช้แบบไฟฟ้าล้วนจริงๆเนี่ยต้องกดตรงนี้นะที่ผมบอกผมเลือกเป็นไฟฟ้าล้วนแบบบังคับแล้วนะครับกลับมาดูที่ตัวแอนิเมชันหน้านี้สมมติผมกดสุดไปเนี่ยเหยียบสุดยังไงเครื่องยนต์ก็จะยังไม่ติดขึ้นมานะครับเรากลับไปใช้โหมด EV แบบธรรมดาก่อนนะครับใช้ให้ไฟมันเหลือต่ำกว่า20ลงไปเลยความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับที่ค่าเฉลี่ยเนี่ยถ้าเราเอาหารกับแบตเตอรี่ 1% ที่ความจุประมาณ272วัตต์อเวอร์ก็จะวิ่งได้ประมาณ 1.8 กิโลเมตรนะครับใกล้เคียงกับตอนแรกที่ผมให้ดูช่วงที่เราขับบนทางด่วนเลยนะครับพอแบตเตอรี่ลดเหลือ 19% นะครับเครื่องก็เริ่มติดทำงานขึ้นมาแล้วจะเห็นว่ามีการปั่นไฟเข้ามาที่แบตเตอรี่แล้วก็ส่งไปที่มอเตอร์นะครับผมยังอยู่ในการขับแบบ EV โหมดนะตอนนี้ช่วงที่เหลือ 20% เนี่ยเครื่องเขาก็ยังไม่ติดขึ้นมานะแต่พอสัก 19% นะครับก็จะเริ่มติดทำงานขึ้นมาแล้วคราวนี้กลับมาดูที่หน้านี้นะครับตอนนี้จะเห็นว่าพอมีการปั่นไฟเนี่ยแบตเตอรี่มันก็จะไม่ต่ำลงกว่า 19% นะเดี๋ยวผมจะไปบังคับนะครับให้ใช้ไฟฟ้าล้วนก็คือกดที่ตรงนี้ปึ๊บตัวเครื่องก็จะดับลงและตอนนี้เราก็ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่วิ่งต่อนะครับแล้วเดี๋ยวประมาณสัก 12-13% เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแบตลดลงมาเหลือ 12% แล้วนะครับตอนนี้ผมขับอยู่ในโหมดที่บังคับให้เป็น EV ความเร็ว110ตอนนี้เครื่องยังไม่ติดขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมลองเหยียบคันเร่งลงไปลึกๆดูเครื่องก็จะติดทำงานขึ้นมาแล้วนะครับส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าแบตมันอยู่ในช่วงใกล้ 12% แล้วด้วยตอนนี้กลายเป็นว่าเครื่องติดตลอดแล้วนะครับที่แบตเตอรี่ 12% ถึงแม้ผมจะยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับตอนนี้เครื่องก็ทำการปั่นไฟชาร์จเข้าไปที่แบตเตอรี่แล้วที่แบตต่ำๆเนี่ยถ้าเราเหยียบคันเร่งรอบของเครื่องน่าจะมีการทำงานที่สูงขึ้นนะครับเดี๋ยวผมรอให้ช่วงเงียบๆแล้วผมเหยียบคันเร่งลงไปเหมือนว่ารอบเครื่องยนต์เนี่ยมันจะสูงขึ้นตามคันเร่งที่ผมเหยียบลงไปนิดนึงนะช่วงที่เป็นแบตเตอรี่เหลือเยอะๆนะครับถึงแม้เราจะเหยียบคันเร่งลงไปเนี่ย
เครื่องยนต์เสียงมันจะคงที่นะจะไม่เหมือนช่วง 12% แบบนี้นะครับพอเครื่องทำงานแล้วเนี่ยเขาจะออกจากโหมดไฟฟ้าล้วนแบบบังคับนะผมลองกดอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็จะดับเครื่องลงไปแล้วเรารู้สึกได้เลยนะครับเวลาที่เรากดใช้ไฟฟ้าล้วนแบบบังคับรถนี้จะนิ่งขึ้นมาเลยเวลาที่เครื่องทำงานแรงๆหน่อยเนี่ยมันจะมีอาการสั่นที่ส่งเข้ามาทางพวงมาลัยอยู่นิดนึงนะครับให้เรารู้ว่าเครื่องกำลังทำงานแต่ความรู้สึกเนี่ยมันจะรู้สึกตอนที่แบตเตอรี่เหลือเปอร์เซ็นต์ต่ำๆแบบ 12% นะครับถ้าช่วงที่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เยอะๆบางทีเครื่องทำงานขึ้นมานี่เรายังแทบจะไม่รู้สึกเลยว่าเครื่องทำงานขึ้นมาแล้วนะครับถ้าไม่ได้เปิดมาดูที่หน้านี้นะถ่ายให้ดูกราฟิกแบบใกล้ๆนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เรามี 12% เครื่องยนต์ติดขึ้นมาทำงานชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ส่งไปที่มอเตอร์ตอนนี้ผมเหยียบคันเร่งจะเป็นแบบนี้นะครับเครื่องปั่นไฟแล้วก็ชาร์จไปที่แบตเตอรี่ส่งไปที่มอเตอร์ถ้ายกเท้าออกจากคันเร่งจะเหลือแค่ชาร์จไปที่แบตเตอรี่แล้วก็ถ้าเหยียบเบรกเนี่ยจะชาร์จไปแบตเตอรี่แล้วก็ส่งไปที่มอเตอร์ด้านหลังด้วยนะครับเวลาที่เหยียบเบรกขับมาได้ประมาณ200กว่ากิโลเมตรนะครับเวลาที่เราจะดูระยะทางรวมเราจะต้องเอาระยะการใช้แบตเตอรี่แล้วก็การใช้น้ำมันมารวมกันนะครับถึงจะได้ระยะทางทั้งหมดวันนี้ที่เราขับมาถ้าแบบคำนวณจากการใช้พลังงานนะครับเอาแบบค่ากลางๆนะแบตเตอรี่ 1% เนี่ยเราวิ่งได้ประมาณ 1.8 กิโลเมตรผมว่าถ้าวันนี้เรากดโหมด EV ล้วนแล้วขับตั้งแต่แบต 100% จนเหลือ 12% นะครับก็จะได้ประมาณ150กว่ากิโลเมตรนะอันนี้ที่โชว์ว่าการใช้แบตเตอรี่วิ่งมาได้183กิโลเมตรเพราะว่าเครื่องยนต์ติดขึ้นมาทำงานนะครับช่วงที่เราทดสอบดูในช่วงต่างๆได้แบตเตอรี่ที่มาจากการปั่นไฟเนี่ยเพิ่มมาน่าจะประมาณสัก30กิโลเมตรนะครับแล้วก็เฉพาะการใช้น้ำมันล้วนๆจากการทำงานของเครื่องที่ปั่นไฟไปเพื่อขับขี่รถนะครับก็ 26.5 กิโลเมตรแล้วเวลาที่แบตเหลือ 12% แล้วเครื่องกำลังปั่นไฟอยู่เนี่ยถ้าไฟยังไม่พอนะครับไอ้ปุ่มไฟฟ้าล้วนแบบบังคับเนี่ยจะยังไม่สามารถเปิดใช้งานได้นะตอนนี้ไฟน่าจะพอแล้วนะครับแวะด่านชั่งน้ำหนักนะครับตอนนี้น้ำมันที่เรามีเนี่ยก็เกือบเต็มถังนะเพิ่งใช้มายังไม่น่าจะเกินลิตรนะครับเดี๋ยวดูน้ำหนักรวมว่าเท่าไหร่นะครับ 2,210 กิโลกรัมนะครับในรุ่น REEV เนี่ยน้ำหนักรวมของตัวรถจะมากกว่า BEV อยู่ประมาณ70กิโลกรัมนะครับผมลองขับให้แบตเหลือ 12% อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วทีเนี้ยลองกดจับเวลาดูนะว่าแบตเตอรี่ 1% เนี่ยเขาจะใช้เวลาชาร์จสักกี่นาทีนะครับเมื่อกี้กดจับเวลาช้าไปนิดนึงแต่ก็ไม่เกินสัก5วินาทีนะครับเดี๋ยวผมขับสักความเร็วประมาณ 90-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมว่าช่วงนี้น่าจะเป็นการปั่นไฟที่กลับมาได้เร็วอยู่นะครับเพราะว่าที่แบตเตอรี่ต่ำแบบเนี้ยผมบอกไปแล้วนะว่าเครื่องทำงานที่รอบน่าจะสูงหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะสั่นเข้ามาให้รู้สึกได้เลยใช้เวลาไป2นาที50วินาทีนะครับช่วงเมื่อกี้ที่ผมทดสอบตอนชาร์จจาก 12-13% อันนั้นเราใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 90-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคราวนี้ผมลองขับให้แบตเตอรี่เหลือ 12% แล้วก็จะให้รถทำการชาร์จไฟกลับเข้าที่แบตนะครับตอนนี้มาใช้ในโหมดคอมไบน์แล้วเพื่อที่ว่าเราจะได้ชาร์จเกิน 20% ขึ้นไปแล้วเครื่องยังทำงานอยู่นะครับถ้าเปลี่ยนเป็น EV โหมดเนี่ยเดี๋ยวพอเวลาแบตเตอรี่เราเกิน 20% เครื่องมันก็จะดับไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งนะครับตอนที่แบตเตอรี่ขึ้นไปถึง 22% เนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่รอบนี้ใช้เวลาชาร์จแค่2นาทีนะครับจากแบตเตอรี่12ขึ้นมา 13% รอบแรกที่ผมทดสอบให้ดูแล้วใช้ EV โหมดขับที่ความเร็ว 90-100 ตอนนั้นใช้เวลาเกือบ3นาทีนะครับประมาณ2นาที50วินาทีมาดูที่โหมดที่ใช้ตอนนี้นะครับเป็นโหมดคอมไบน์แล้วก็ขับโหมดสบายมาตลอดเลยนะครับเมื่อกี้มีช่วงที่ติดไฟแดงแค่แป๊บเดียวนะครับถึงแม้แบตเตอรี่เราเหลือต่ำๆแบบเนี้ย 15% แล้วเราใช้โหมดคอมไบน์นะครับเวลาที่ติดไฟแดงเนี่ยเครื่องก็จะดับลงไปนะครับแปลว่าถ้าเราต้องการจะให้เครื่องเนี่ยปั่นไฟอยู่ตลอดเวลาอาจจะต้องมาใช้ที่โหมดฟิลนี้นะครับเพื่อที่เขาจะได้บังคับปั่นไฟเข้าไปชาร์จแบตใช้เวลาไปทั้งหมด23นาทีนะครับในการชาร์จแบตเตอรี่จาก12ขึ้นมาที่ 22%
เราได้ไฟกลับมาเนี่ยประมาณ 2.72 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับถ้าคำนวณเป็นค่าเฉลี่ยกำลังไฟในการชาร์จนะครับก็ประมาณสัก7กิโลวัตต์กว่าๆนะครับในการชาร์จจาก12ขึ้นมาที่ 22%ทีนี้ผมว่ามันขึ้นอยู่กับความเร็วที่เราใช้ด้วยนะครับถ้าเราใช้งานที่ความเร็วสักประมาณ80ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ผมขับมาเนี่ยเวลาก็จะอยู่ประมาณ23นาทีนี่นะครับแต่ถ้าเราใช้งานความเร็วสูงอาจจะเป็นสัก110 120ขณะที่เครื่องปั่นไฟเข้ามาชาร์จแบตเนี่ยมันจะต้องแบ่งไปให้ตัวมอเตอร์ด้วยกำลังไฟที่เข้ามาที่แบตก็อาจจะต่ำลงการชาร์จก็อาจจะนานขึ้นในทางกลับกันนะครับถ้าเราขับความเร็วต่ำลงมาหน่อยอาจจะเป็นช่วงขับในเมืองนะครับ60ถึง80กิโลเมตรต่อชั่วโมงอาจจะชาร์จไฟเข้าแบตได้เร็วกว่า23นาทีก็ได้นะครับสำหรับแบตเตอรี่ 10% ที่ได้มาข้างหน้านี้กำลังจะติดไฟแดงนะครับเนี่ยพอความเร็วต่ำกว่า20กิโลเมตรต่อชั่วโมงลงมาแล้วเขาจะไม่ให้ปั่นไฟนะครับผมต้องมาบังคับตรงนี้กดฟิลนะครับถึงเครื่องจะปั่นไฟกลับขึ้นมานะครับถ้าเป็นช่วงที่ติดไฟแดงเนี่ยเขาก็จะปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่อย่างเดียวนะแล้วตอนนี้ใช้เวลามาแล้ว47นาทีนะครับจากแบตเตอรี่12ขึ้นมาที่ 30% ช่วงที่เราขับความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกเลยนะหลังๆเนี่ยเราใช้ความเร็วประมาณ110กิโลเมตรต่อชั่วโมงการชาร์จไฟกลับเข้าแบตเนี่ยมันก็ช้าลงนะครับตอนแรกเราใช้เวลาแค่23นาทีชาร์จแบตจาก12ขึ้นมาที่ 22% แต่ตอนนี้จาก22ขึ้นมา 32% เนี่ยมันเกิน23นาทีไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณ24นาทีแล้วแบตเพิ่งเข้ามาได้ถึง 30% เองใช้เวลามาทั้งหมด52นาทีนะครับชาร์จแบตเตอรี่จาก12ขึ้นมาที่ 32% ก็ได้เพิ่มมา 20% นะครับแล้วก็ผมสังเกตดูแล้วนะครับเหมือนที่ผมบอกเลยนะช่วงที่เราขับความเร็วสูงเนี่ยมันจะทำให้การชาร์จแบตเตอรี่ช้าลงด้วยนะครับเพราะว่าพอเราใช้ความเร็วสูงไฟที่จะมาชาร์จเข้าแบตเตอรี่มันก็อาจจะลดน้อยลงเพราะต้องจ่ายไปให้ที่มอเตอร์ด้วยช่วง 10% แรกที่เราชาร์จจาก12ถึง22เราใช้เวลา23นาทีแต่พอเป็นช่วง 10% หลังนะครับจาก22ถึง32เนี่ยใช้เวลาไปประมาณ29นาทีนะครับและในโหมดคอมไบน์นี้นะครับพอแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นรอบเครื่องเขาก็เบาลงอย่างเช่นตอนนี้ที่แบตเตอรี่ 32% เนี่ยความรู้สึกที่เครื่องทำงานอยู่นี่ลดน้อยลงไปมากเลยนะครับถ้าเทียบกับตอนที่เราขับที่แบตเตอรี่ 12% แล้วก็ผมลองเทียบดูแล้วนะครับถ้าเราต้องการจะให้ชาร์จแบตได้เร็วขึ้นหมายถึงว่าเครื่องยังทำงานที่รอบสูงอยู่เนี่ยเราจะต้องเลือกเป็นฟิลนะครับพอเลือกเป็นฟิลเนี่ยสักพักเราจะได้ยินเสียงเครื่องนะครับที่ทำงานในรอบที่สูงขึ้นเพื่อปั่นไฟกลับเข้ามาให้ได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้โหมดฟิลเนี่ยเขาจะปั่นไฟไปจนถึงแบตเตอรี่ 80% เลยนะครับก็เรียกว่าเป็นการเลือกได้เลยนะครับว่าเราอยากจะให้รถเนี่ยปั่นไฟเข้าไปเก็บที่แบตเตอรี่จนถึงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ EV ก็คือประมาณ 20% Combine ก็คือประมาณ 50% แล้วก็ฟิลก็คือประมาณ 80% นะครับเนี่ยพอผมเลือกเป็นฟิลเนี่ยตอนนี้เสียงเครื่องที่ทำงานคล้ายๆกับตอนที่แบตเตอรี่เหลือเปอร์เซ็นต์ต่ำๆในโหมดคอมไบน์เลยนะครับเขาพยายามปั่นไฟให้มันแรงขึ้นเพราะว่ากว่าที่ไฟจะเข้าไปถึงแบตจนถึง70-80% เนี่ยมันก็จะนานนะถ้าปั่นในรอบเครื่องที่ต่ำนะครับเขาก็เลยต้องเร่งกำลังเครื่องให้ปั่นไฟได้เยอะขึ้นมาถึง EV Hub ที่กำแพงเพชรแล้วนะครับวันนี้เราไม่ได้แวะชาร์จแบตนะครับเดี๋ยวผมแวะเข้าห้องน้ำเฉยๆเกียร์ที่อยู่คอพวงมาลัยนะครับที่ผมบอกว่าชอบเพราะว่าเวลาเราถอยหลังมันสะดวกดีนะครับเนี่ยหมุนพวงมาลัยแล้วก็กดเปลี่ยนเกียร์ไปมานะครับนี่ผมถอยยังไม่ตรงช่องจอดนะเราขับผ่านฝนตกมานะครับตอนนี้กล้องด้านหลังเนี่ยน่าจะมีพวกคราบน้ำมาติดนะเลยทำให้มองไม่ค่อยชัดแค่นี้นะครับถอยเสร็จก็เอานิ้วเนี่ยกดปุ่ม P ตรงนี้เลยสะดวกดีเลยนะครับเกียร์อยู่ที่คอพวงมาลัยเนี่ยเวลาเราหมุนพวงมาลัยดันขึ้นดันลงเนี่ยครับหมุนพวงมาลัยอย่างนี้เวลามือเดียวเนี่ยผมชอบนะจากที่กรุงเทพมาถึง EV Hub กำแพงเพชรวันนี้ขับมาระยะทางทั้งหมด307กิโลเมตรนะครับแล้วก็มาดูน้ำมันที่เหลืออยู่
จะวิ่งได้อีก758กิโลเมตรรวมกับแบตเตอรี่ที่เรามีอยู่ 32% ตอนนี้นะครับอีก66กิโลเมตรจะวิ่งได้ทั้งหมดเลย824กิโลเมตรถ้าเราเอามารวมกับระยะทางที่เราขับมาแล้ว307กิโลเมตรเนี่ยจะได้ 1,131 กิโลเมตรเลยนะครับซึ่งตัวเลขตรงนี้มันเป็นระยะทางแบบ NEDC นะถ้าเราจะขับให้ได้ตัวเลขแบบใกล้เคียงเนี่ยก็ต้องใช้ความเร็วประมาณ80ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอาจจะอยู่80ถึง90เป็นหลักแล้วก็เป็นทางราบนะที่เราจะเดินทางวันนี้ไปเชียงใหม่มันจะเป็นขึ้นเนินขึ้นเขาด้วยไม่น่าจะทำได้ตัวเลขใกล้เคียง 1,131 กิโลเมตรแน่ๆนะครับแล้วก็ผมจะให้ดูที่ตรงนี้นะครับตอนนี้เราจอดอยู่ใส่เกียร์ P อยู่ใน EV Mode ถ้ากดเป็น Combine นะครับที่แบตเตอรี่ 32% เครื่องก็จะไม่ทำงานนะแต่ถ้าเป็นช่วงที่เราขับอยู่เนี่ยเขาก็จะพยายามชาร์จแบตให้มันขึ้นไปถึงแถวๆ 50% นะครับแต่ถ้าเราต้องการจะให้เครื่องทำงานขึ้นมานะครับปั่นไฟขึ้นมาต้องเลือกเป็น Fill เนี่ยเครื่องติดขึ้นมาแล้วนะครับต้องมาดูที่กราฟิกหน้านี้เวลาที่เราจอดรถอยู่นิ่งๆอันนี้เราจะรู้สึกได้เลยนะครับว่าเครื่องเขาติดขึ้นมาทำงานนี่ผมน่าจะใช้เวลาแวะอยู่ที่ปั๊มนี้ไม่ต่ำกว่า15ถึง20นาทีเลยนะครับแวะเข้าห้องน้ำเข้าเซเว่นแล้วก็ถ่ายคลิปอีกนิดหน่อยนะจริงๆแล้วถ้าเราใช้คันนี้นะเราเนี่ยขับมาได้300กิโลเมตรแล้วมาถึงจุดนี้พอดีเราอาจจะแวะกินข้าวนะครับก็เสียบชาร์จไปด้วยก็ได้นะแต่วันนี้ผมจะลองใช้แบบทั้งแบตเตอรี่จาก 100% รวมถึงน้ำมันที่เราเติมมาเต็มถังนะครับลองดูว่าขับไปถึงที่เชียงใหม่แล้วเนี่ยเราจะเหลือน้ำมันสักเท่าไหร่นะครับผมขับให้แบตเตอรี่เหลือ 12% เพื่อที่จะให้เครื่องทำงานแล้วก็ลองชาร์จดูอีกครั้งนะครับโดยครั้งเนี่ยผมใช้เป็นโหมดฟิลนะครับเพื่อที่จะให้รถเนี่ยทำการชาร์จแบบยาวๆเลยนะครับไปจนถึงประมาณ 80%ช่วงที่แบตเตอรี่ต่ำๆนะครับต่ำกว่า 20% เนี่ยยิ่งเราขับความเร็วสูงนะ110 120เวลาเราเร่งเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเวลาที่เราขับรถสันดาปตามปกติเลยนะครับเพราะว่าแบตน้อยๆเนี่ยเครื่องจะต้องทำงานที่รอบสูงเพื่อให้ได้ไฟชาร์จกลับเข้าแบตได้มากขึ้นรวมถึงส่งไปที่มอเตอร์เนี่ยความเร็ว100แล้วผมเหยียบคันเร่งลงไปนะเสียงตัวรอบเครื่องของเขาเนี่ยมันจะดังขึ้นนะครับเหมือนเวลาที่เราขับรถสันดาปนะเวลาเหยียบคันเร่งลงไปรอบเครื่องก็จะเพิ่มขึ้นซึ่งอาการเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงที่แบตเตอรี่ต่ำๆนะครับถ้าแบตเตอรี่เยอะๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราเร่งมันจะไม่มีอาการแบบนี้นะในวิดีโอนี้ผมจะทดสอบให้ดูเกี่ยวกับการทำงานของเครื่องที่แบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์ต่างๆเป็นหลักนะครับรวมถึงระยะเวลาที่ใช้ในการชาร์จเพราะว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันกับใน S05 ตัว BEV ที่เป็นไฟฟ้าล้วนเลยนะครับแทบจะไม่ต่างกันเลยนะต่างกันก็ตรงที่คันนี้จะมีเครื่องยนต์เข้ามาช่วยในการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับก็เลยจะมาเน้นตรงนี้เป็นหลักก็เป็นจุดที่ผมยังสงสัยอยู่เหมือนกันแหละว่ามันจะใช้เวลาชาร์จกี่นาทีใช้ไฟยังไงบ้างนะครับจอดติดไฟแดงแป๊บเดียวนะครับจะเห็นว่าในโหมดฟิลเนี่ยถึงแม้จะติดไฟแดงเขาก็จะปั่นไฟตามปกตินะครับแล้วผมก็ดูจากเวลาแล้วนะตอนนี้ชาร์จจาก12ขึ้นมาที่ 21% ใช้เวลาแค่12นาทีนะครับถ้าเราต้องการจะให้ชาร์จแบตได้แรงๆแล้วก็เร็วขึ้นเนี่ยให้เลือกเป็นโหมดฟิลนะครับ12นาทีได้แบตเกือบ 10% แล้วนะครับจากตอนแรกที่ใช้โหมดคอมไบน์แล้วก็ชาร์จแบตเข้ามาใช้ความเร็ว80 100ตอนนั้นผมรู้สึกว่าเครื่องเนี่ยมันจะไม่ได้แรงขึ้นตามเวลาที่เราเร่งความเร็วเท่ากับในโหมดฟิลนะครับในโหมดฟิลที่เมื่อกี้ผมบอกว่าใช้งานที่ความเร็ว110 120ยิ่งเราขับเร็วนะครับเสียงรอบเครื่องมันก็จะดังขึ้นก็เลยส่งผลให้ชาร์จแบตเข้าได้เร็วขึ้นนะครับผมว่าไม่น่าจะเกิน15นาทีนะครับในการชาร์จแบตเพิ่มขึ้นมาเป็น 10% ซึ่งตอนแรกที่เราชาร์จด้วยโหมดคอมไบน์เนี่ยใช้เวลา23นาทีต่างกัน10นาทีได้เลยนะเราใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด13นาที40วินาทีเนี่ยพอคำนวณออกเป็นกำลังไฟเฉลี่ยในการชาร์จนะครับก็จะได้ประมาณสัก13กิโลวัตต์กว่าๆเลยนะเทียบกับตอนแรกที่เราใช้โหมดคอมไบน์ในการชาร์จแล้วก็ขับที่ความเร็ว80ถึง100อ่ะตอนนั้นเราคำนวณออกมาได้ค่าเฉลี่ยกำลังไฟสักประมาณ7กิโลวัตต์แต่ถ้าในโหมดฟิลเนี่ยแล้วขับที่ความเร็วสูงนะครับ110 120รอบเครื่องเขาจะทำงานสูงขึ้นผมว่ามันเลยส่งผลให้การชาร์จไฟเนี่ยทำได้แรงขึ้นนะครับค่าเฉลี่ยที่คำนวณออกมาในเวลา13
2.40 วินาทีค่าเฉลี่ยกำลังไฟที่คำนวณออกมาก็ประมาณ13กิโลวัตต์นะครับในการชาร์จแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา 10% ใช้เวลาชาร์จไป33นาทีนะครับจากแบตเตอรี่12ขึ้นมา 32% เนี่ยเทียบกับตอนที่ใช้โหมดคอมไบน์ต่างกันอยู่20นาทีเลยนะครับตอนใช้โหมดคอมไบน์ใช้เวลาปั่นไฟแล้วก็ชาร์จแบต53นาทีเพื่อที่จะได้แบตเตอรี่มา 20% พอเป็นโหมดฟิลเนี่ยใช้เวลาเหลือแค่33นาทีก็ถ้าต้องการให้ชาร์จแบตได้เร็วๆนะครับใช้เป็นโหมดฟิลนะครับแล้วก็เป็นในช่วงที่ความเร็วสูงด้วยนะครับเครื่องถึงจะทำงานที่รอบสูงขึ้นแล้วก็จ่ายกำลังไฟออกมาสูงขึ้นทำให้ชาร์จแบตใช้เวลาน้อยลงนะครับมาดูในโหมดของการขับขี่นะครับตอนนี้เรื่องการจัดการพลังงานเนี่ยผมเลือกไว้ที่ฟิลนะฮะให้เขาปั่นไฟไปก่อนแล้วก็เราลองในโหมดประหยัดนะครับที่ความเร็ว90กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วผมลองเหยียบเร่งความเร็วแม้จะอยู่ในโหมดประหยัดนะครับเมื่อกี้น่าจะเห็นนะว่ารถเนี่ยพุ่งออกไปเลยนะอาจจะเพราะว่าได้กำลังไฟจากเครื่องที่เขาปั่นเข้ามาช่วยด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่นี้อยู่ในโหมดประหยัดเนี่ยมันก็เร่งออกตัวได้เร็วนะครับทีนี้ลองในโหมดสบายดูในโหมดประหยัดนะครับเมื่อกี้ผมเห็นว่าแถบรีเจนเนี่ยมีสีเขียวอยู่นิดหน่อยแต่ถ้าเป็นในโหมดสบายเนี่ยเวลาเรายกเท้าออกจากคันเร่งนี่น่าจะไม่รีเจนเลยนะครับไม่เห็นสีเขียวเลยความเร็วประมาณ80นะครับเหยียบคันเร่งลงไปก็ไม่ได้ต่างกันมากนะกับโหมดประหยัดเมื่อกี้รู้สึกว่าโหมดประหยัดนี้อัตราเร่งนี่แรงนะครับคราวนี้ลองในโหมดสปอร์ตนะครับในโหมดสปอร์ตเนี่ยมีขีดรีเจนขึ้นมานิดนึงนะครับสีเขียวๆความเร็วประมาณเอาใกล้เคียงกันนะครับแถวๆ80ช่วงที่กดออกตัวจากความเร็วประมาณ80กว่าเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่าพุ่งออกไปมากสักเท่าไหร่นะครับส่วนหนึ่งคือวันนี้เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วย240กิโลกรัมนะแต่ถ้าความเร็ว100แบบเนี้ยดูครับผมเหยียบคันเร่งลงไปเนี่ยแป๊บเดียวขึ้นมา120แล้วก็เสียงเครื่องก็จะแรงขึ้นตามนะครับรอบเครื่องน่าจะเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะได้ปั่นกำลังไฟที่จ่ายออกมาให้แบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์เนี่ยได้สูงขึ้นนะช่วงที่เร่งขึ้นไปแรงๆก็ยังเป็นแบบที่ผมบอกอยู่นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เราชาร์จมาได้เท่าไหร่ละ 39% นะครับ 39% ในโหมดฟิลเนี่ยเวลาเร่งแรงๆนะเสียงเครื่องก็ดังขึ้นตามอยู่นะครับเพื่อที่จะได้จ่ายไฟมาที่มอเตอร์ได้แรงๆนะครับรวมถึงชาร์จเข้าแบตเตอรี่ด้วยแล้วก็เขาจะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับกำหนดเองเนี่ยทุกอย่างมันจะเหมือนในรุ่นไฟฟ้าล้วนเลยนะครับผมเลยไม่ได้ลงรายละเอียดพวกนี้เยอะนะครับเพราะมันคล้ายๆกันเลยผมลองตั้งรีเจนไว้เป็น100อันนี้ตั้งไว้อยู่แล้วนะครับกดบันทึกถึงจะเป็นการเซฟค่าเพื่อใช้งานที่ความเร็วสัก90กว่าเอา100ดีกว่าครับที่ความเร็ว100แล้วผมลองยกเท้าออกจากคันเร่งการรีเจนจะค่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับต่างจากในโหมดสปอร์ตแล้วก็สบายหรือลองประหยัดอีกทีก็ได้ผมลองประหยัดแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งการรีเจนก็จะไม่แรงเท่ากับเวลาที่เราใช้กำหนดเองนะครับแล้วก็เลือกรีเจนเป็น 100% ช่วงที่ยกเท้าออกจากคันเร่งตอนแรกเนี่ยมันจะรีเจนนิดนึงแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งจะมากกว่าทั้ง3โหมดเลยทั้งประหยัดสบายแล้วก็สปอร์ตผ่านมาแล้ว1ชั่วโมงนะครับเราได้แบตเพิ่มมา 35% แล้วนะจาก 12% โดยที่ขับใช้งานความเร็วอยู่ในช่วง100 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับใช้การจัดการเป็นฟิลไว้นะครับอันนี้จะเป็นการให้เครื่องทำงานแล้วก็ชาร์จแบตเข้ามาเร็วที่สุดแล้วถ้าเทียบกับในโหมดคอมไบน์นะครับตอนนี้ทำให้เราได้รู้คร่าวๆแล้วนะครับมันจะต้องใช้เวลาสักประมาณ1ชั่วโมงเพื่อที่ได้แบตมาประมาณสัก 35% สมมุติว่าเราเดินทางไกลนะครับต้องการจะไปแคมปิ้งแปลว่าเราไปถึงปลายทางที่จะแคมปิ้งเนี่ยควรจะต้องมีแบตเยอะๆใช่ไหมครับอย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าก่อนที่จะถึงที่แคมปิ้งเนี่ยเราจะต้องให้รถชาร์จใช้เวลาสักประมาณกี่ชั่วโมงหรือกี่นาทีนะครับเพื่อที่จะได้แบตพอที่เราจะไปนอนแคมปิ้งหรือว่าใช้งานตัวรถเพื่อที่จะปล่อยกระแสไฟ V2L ออกมาคือถ้าเราไปถึงที่แคมป์แล้วแบตเหลือน้อยแล้วเราไปสตาร์ทรถอยู่ตรงนั้นเพื่อปั่นไฟก็กลายเป็นว่าไปติดเครื่องอยู่ตรงนั้นมันก็อาจจะไม่ได้นะครับเราก็
ติดเครื่องอยู่ก็มีไอเสียออกมาก็ใช้เวลาระหว่างที่เรากำลังขับก่อนที่จะถึงจุดหมายปลายทางนี่แหละครับเพื่อที่ชาร์จแบตกลับเข้าไปเราก็เลือกได้เลยนะถ้าอยากจะชาร์จเร็วๆก็ใช้โหมดฟิลขับมาได้434กิโลเมตรแล้วนะครับผ่านตัวเมืองตากออกมาแล้วตั้งแต่กำแพงเพชรเนี่ยผมขับโดยใช้โหมดให้เครื่องยนต์เนี่ยปั่นไฟมาตลอดตัวเลขที่เป็นการใช้แบตเตอรี่เนี่ยระยะทางจะไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับจะมาเพิ่มอยู่ที่การใช้น้ำมันตอนนี้เพิ่มขึ้นมา213กิโลเมตรทีนี้เราขับมาแล้ว434กิโลเมตรออกมาดูที่หน้านี้นะครับตอนนี้น้ำมันเหลือที่จะวิ่งได้อีก623กิโลเมตรส่วนแบตเตอรี่ขึ้นมาเป็น104กิโลเมตรพอรวมกันได้727กิโลเมตรถ้าเอา727เนี่ยมาบวกกับ434ตอนนี้ก็ยังได้ประมาณ 1,100 กิโลเมตรอยู่เลยนะครับถ้าเทียบกับตอนที่ผมถ่ายให้ดูช่วงที่แวะ EV หักที่กำแพงเพชรตัวเลขยังไม่หนีกันมากนะครับผมแวะปั๊มเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวนะครับตอนนี้การจัดการพลังงานยังเลือกไว้ที่ฟิลนะครับแต่ว่าแบตเตอรี่เราเพิ่มขึ้นมาที่ 53% แล้วเวลาที่จอดเนี่ยเครื่องยนต์ไม่ทำงานแล้วนะครับไม่ปั่นไฟละในโหมดคอมไบน์เนี่ยพอแบตเตอรี่สัก 30% เขาก็ไม่ทำงานเวลาที่เราขับความเร็วต่ำหรือว่าจอดในโหมดฟิลนี่คือประมาณ 50% นะครับช่วงที่40กว่า%ที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยเขาก็ยังปั่นไฟตามปกตินะเดี๋ยวเราลองขับออกจากปั๊มนะครับเดี๋ยวดูช่วงที่ความเร็วสูงขึ้นนะว่าเขาจะกลับมาปั่นไฟที่ความเร็วเท่าไหร่ผมนึกว่าเขาจะแบบปั่นไปยาวๆจน 79-80% อ๋อประมาณความเร็ว30กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตัวเครื่องก็จะติดขึ้นมาแล้วก็ทำการปั่นไฟซึ่งเมื่อกี้ตอนที่ขับออกมาเนี่ยช่วงที่เครื่องทำงานขึ้นมาผมก็ไม่รู้สึกเลยนะคือเขาน่าจะทำงานที่รอบเบาๆอยู่นะครับผ่านมาแล้ว1ชั่วโมงครึ่งนะครับได้แบตเพิ่มขึ้นมา 48% จาก12มาที่ 60% แล้วก็ที่ความเร็ว110-120แบบนี้นะครับขนาดว่าแบต 60% แล้วเนี่ยความรู้สึกเวลาที่เราเร่งความเร็ว110-120ก็จะรู้สึกได้ถึงรอบเครื่องที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าเราอยากจะขับแบบนิ่มๆรอบเครื่องไม่ได้สูงนะก็ใช้เป็นโหมดคอมไบน์นะครับถ้าโหมดคอมไบน์เนี่ยผมเลือกเป็นโหมดคอมไบน์แล้วนะเครื่องนี้จะเงียบลงไปเลยแล้วก็ในโหมดคอมไบน์เนี่ยพอแบตเตอรี่มันมากกว่า 50% ขึ้นมาแล้วนะครับก็จะเป็นการใช้แบตเตอรี่นะครับจ่ายไฟให้ที่ตัวมอเตอร์ลองดูที่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ 60% แล้วผมเหยียบคันเร่งลงไปพอเร่งขึ้นมาสักประมาณความเร็ว120เนี่ยเครื่องถึงจะทำงานนะครับในโหมดคอมไบน์เดี๋ยวผมจะให้ชาร์จไฟต่อไปนะครับกลับมาที่โหมดฟิลเหมือนเดิมการจัดการพลังงานในโหมดฟิลนะครับวันนี้ผมไม่ได้ติดกล้องเพื่อถ่ายให้เห็นแสงสว่างไฟด้านหน้านะครับเพราะว่าคันนี้ติดฟิล์มเข้มมาแล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยก็คือตัวเดียวกันกับที่อยู่ในรุ่นไฟฟ้าล้วนนะครับดูที่คลิปนั้นได้สำหรับแสงสว่างไฟหน้าผมว่าถือว่าโอเคดีเลยนะครับขนาดว่าฟิล์มเข้มขนาดเนี้ยช่วงที่ขับถนนมืดๆเรายังมองเห็นแสงสว่างที่ส่องไปด้านหน้ารวมถึงด้านข้างได้ดีอยู่นะครับส่วนถ้ามองผ่านกระจกข้างหากติดฟิล์มมืดมาแบบนี้นี่แทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะเวลาขับต่างจังหวัดแล้วก็ช่วงที่เป็นถนนมืดสนิทแบบนี้นะครับถ้าขับทางไกลช่วงกลางคืนบ่อยๆเนี่ยแนะนำว่าเลือกฟิล์มที่มันไม่ต้องเข้มมากนะครับขับกลางคืนจะได้เห็นทัศนวิสัยได้ไกลๆนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 74% นะครับการจัดการพลังงานผมยังตั้งไว้ที่ฟิลอยู่นะแล้วก็ผมขับในโหมดสปอร์ตเดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วให้ดูนะครับเวลาที่เราเร่งเครื่องแรงๆไม่แน่ใจว่าเสียงเครื่องเนี่ยมันดังเข้าไปในไมค์ให้ได้ยินหรือเปล่านะครับต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100% นะแต่ว่าเรามีเครื่องที่ใช้สำหรับปั่นไฟเนี่ยมาด้วยเวลาที่ขับในโหมดที่บังคับให้เขาปั่นไฟไปด้วยนะครับแล้วเร่งความเร็วแรงๆเนี่ยมันได้ความรู้สึกเหมือนว่าเราขับรถที่เป็นรถสันดาปอยู่ด้วยนะคืออัตราเร่งเนี่ยได้แบบรถไฟฟ้าแต่มีเสียงเครื่องมาให้ด้วยนะครับเนี่ยที่แบตเตอรี่ 74%
เวลาเราเร่งความเร็วที่110 120ยังมีเสียงรอบเครื่องที่เร่งขึ้นตามอยู่นะครับถ้าจะขับแบบแรงๆและเงียบเราก็เลือกเป็น EV Mode ถ้าอยากได้เสียงเครื่องเข้ามาพร้อมกับปั่นไฟด้วยนะครับก็เลือกเป็น Feel นะครับสำหรับการจัดการพลังงานเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น EV Mode ดูนะแล้วก็เร่งดูเร่งเทียบกันกับเลือกเป็น Feel นะครับผมว่าในการจัดการพลังงานแบบ Feel เนี่ยมันให้อัตราเร่งที่ดีกว่านะครับเพราะว่าเขาใช้เครื่องมาช่วยปั่นไฟเพิ่มกำลังไฟเข้าไปแบตเตอรี่ของคันนี้ที่ให้มาเนี่ยช่วงที่ผมไปชาร์จเนี่ยแรงดันมันก็จะอยู่ประมาณ333โวลต์นะครับโวลต์นี้ยังไม่ได้ขึ้นไปใกล้กับ400โวลต์ถ้าเทียบกับคันที่เป็นไฟฟ้าล้วนอ่ะอันนั้นแรงดันเขาจะสูงกว่านี้นะแบตเตอรี่ใหญ่กว่านี้อีกเท่าหนึ่งซึ่งมอเตอร์เนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันนะครับถ้าใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวของคันเนี้ยที่มันน้อยกว่ากันครึ่งหนึ่งกำลังไฟจากแบตเตอรี่เปล่าๆอาจจะยังไม่มากพอเราขับในโหมดฟิลที่มีเครื่องช่วยปั่นไฟเข้ามาด้วยทำให้อัตราเร่งเนี่ยมันรู้สึกได้ว่าแรงขึ้นนะครับอาจจะต่างกันอยู่นิดนึงนะเพราะว่าในโหมดฟิลเนี่ยมันจะมีเสียงเครื่องเพิ่มเข้ามาด้วยอาจจะเพิ่มความรู้สึกเข้ามานะครับเปิดใช้งานระบบ ICC เนี่ยเวลาที่เข้าโค้งนะครับเขาจะมีการชะลอในโค้งนะถ้ามันเป็นโค้งที่มากๆเขาก็ชะลอความเร็วลงมาสักประมาณ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอเป็นช่วงทางตรงเนี่ยก็เร่งความเร็วกลับมานะครับผมเซตความเร็วไว้110ช่วงนี้พอถนนมืดนะครับไฟสูงอัตโนมัติก็เปิดขึ้นมาการเข้าโค้งทำได้ดีนะครับยังเกาะโค้งอยู่ได้แล้วก็ลดความเร็วลงมาประมาณ80ปลายๆนะครับก็เหมือนกันกับรุ่นไฟฟ้าล้วนนะวันนี้ผมเทสให้ดูอีกนิดนึงนะครับถ้าเราไม่อยากให้เขาลดความเร็วในโค้งเนี่ยก็กดคันเร่งสวนไปนะครับผมจะลองกดคันเร่งไว้ให้ความเร็วสักประมาณ110นะตอนนี้รถเป็นคนบังคับพวงมาลัยเลี้ยวให้นะครับให้อยู่กลางโค้งถนนมืดๆเลยนะครับตรงนี้ก็ไม่หลุดออกจากระบบนะครับเดี๋ยวผมต้องเปิดที่หน้านี้ให้ดูนะครับถึงจะเห็นว่าตอนนี้เราใช้โหมดช่วยขับอยู่แล้วก็เปลี่ยนเลนนะครับเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะออกจากระบบควบคุมรถให้อยู่กลางเลนแล้วก็พอปิดไฟเลี้ยวระบบควบคุมรถให้อยู่กลางเลนก็จะกลับมาทำงานนะครับเดี๋ยวลองดูโค้งหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะกดคันเร่งสวนไว้ให้เขาเข้าโค้งที่ความเร็วสักประมาณ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคันนี้โดยรวมระบบช่วยขับถือว่าทำงานได้โอเคเลยนะครับแล้วก็มีระบบช่วยเบี่ยงหลบรถเวลาที่เราขับผ่านรถใหญ่แล้วเขาอยู่ใกล้ๆเส้นเลนกลางนะครับเนี่ยเมื่อกี้ผมสวนคันเร่งลงไปนี่ ลืมดูความเร็วที่ตรงนี้นะครับความเร็วเกิน120ขึ้นไปเลยวันนี้ผมปิด Head Up Display ไว้นะเพราะว่าฟิล์มตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันสะท้อนกันกับ Head Up Display ทำให้มองกลางคืนยากนะครับเลยปิด Head Up Display ลงไปแล้วเวลาที่เราโฟกัสกับการขับอยู่มองไม่เห็นตัวเลขความเร็วตรงนี้นะครับถ้าเป็นช่วงกลางคืนแบบนี้รวมๆแล้วนะครับระบบช่วยขับเนี่ยถือว่าโอเคเลยแต่จะมีอยู่นิดนึงนะครับเวลาที่เราขับผ่านจุดกลับรถเนี่ยบางจุดก็ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่บางจุดก็จะมีอาการเอียงขวาออกไปตามลูกศรนะครับเนี่ยถ้าผมหมุนพวงมาลัยนะครับเขาก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกว่าออกจากระบบ ICC เดี๋ยวผมจะหักพวงมาลัยให้ดูนะครับนิดนึงเนี่ยถ้าเราหักพวงมาลัยนะครับเพื่อเป็นคนควบคุมเองเนี่ยเขาก็จะออกจากการควบคุมพวงมาลัยนะครับแต่ช่วงที่โค้งที่ผมทำให้ดูผมแค่ประคองไว้นะครับแล้วรถเขาทำการเลี้ยวให้ลองดูโค้งหน้านี้อีกครั้งหนึ่งผมกดคันเร่งสวนลงไปนะครับเนี่ยไม่ให้เขาลดความเร็วก็ไปได้นะครับแล้วก็พอมาเจอรถคันด้านหน้าเนี่ยก็ชะลอความเร็วลงพร้อมกับมีการรีเจนไฟกลับนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 80% แล้วนะครับใช้เวลาไปทั้งหมด2ชั่วโมง24นาทีในการปั่นไฟกลับนะครับจากแบตเตอรี่12ขึ้นมาที่ 80%
และมาดูในหน้าทริปนะครับ2 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยผมขับโดยใช้โหมดฟิลแล้วก็ให้เครื่องยนต์ปั่นไฟไปชาร์จที่แบตแล้วก็ส่งกำลังไปที่มอเตอร์นะครับสังเกตว่าระยะทางการขับด้วยแบตเตอรี่เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงอาจจะมีช่วงที่ผมกดไปในโหมด EV นะครับแต่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยมันเพิ่มจากประมาณ14กว่าขึ้นมาที่ 16.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะเอาระยะทางทั้ง2อันเนี่ยรวมกันแล้วคิดออกมาเป็นค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานแบบไฟฟ้าเลยนะครับเพราะถึงแม้จะใช้น้ำมันสุดท้ายก็ปั่นไฟออกมานะครับแล้วก็มาส่งกำลังให้มอเตอร์รวมถึงชาร์จเข้าไปที่แบตเตอรี่ขับมาถึงลำพูนแล้วนะครับระยะทางที่ขับมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ665 กิโลเมตรแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยผมใช้งานโหมดการจัดการพลังงานให้เป็นฟิลนะครับให้ชาร์จแบตอยู่ 80% ตลอดเวลาพอแบตต่ำกว่า80เนี่ยเขาก็จะทำการปั่นไฟชาร์จกลับเข้ามาไว้ที่แบตอยู่เรื่อยๆนะครับทีนี้มาดูระยะทางที่เราจะวิ่งได้ที่เหลืออีก472 กิโลเมตรนะครับถ้าเอามาบวกรวมกันกับระยะทางที่เราขับมาเนี่ยก็จะได้ประมาณ 1,130 กว่ากิโลเมตรนี่พอเอาระยะทางทั้งหมดมาบวกรวมกันเนี่ยก็ยังได้ประมาณ 1,100 กิโลเมตรอยู่เลยนะครับทั้งที่เราขับมาเชียงใหม่เลยนะตอนที่เติมน้ำมันเต็มแล้วก็ชาร์จแบตเต็ม 100% เนี่ยตัวเลขรวมมันยังไม่ถึง 1,100 กิโลเมตรเลยนะครับจะได้ประมาณ 1,059 กิโลเมตรที่น้ำมันเนี่ยโชว์ว่าประมาณ850 กว่ากิโลเมตรบวกกับระยะทางที่แบตเต็มจะวิ่งได้207 กิโลเมตรถึงที่พักที่เชียงใหม่แล้วนะครับระยะทางที่เราขับมาทั้งหมดวันนี้691 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับอันนี้ถ้าผมเทียบกับตอนที่ขับตัวไฟฟ้าล้วนมาคันนั้นจะอยู่ประมาณ 15.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรก็ถือว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยใกล้กันเลยนะครับคันนี้ที่สูงกว่านิดนึงเนี่ยอาจจะเพราะว่าพอมีน้ำมันมาปั่นไฟให้กับแบตเตอรี่ช่วงตั้งแต่ขับมาจากตากยันเชียงใหม่เนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้ความเร็ว110 120เป็นหลักเลยนะครับคือเราไม่ต้องห่วงว่าแบตมันจะหมดเนี่ยเลยใช้ความเร็วสูงซะส่วนใหญ่อันเนี้ยผมขับแบบให้รถชาร์จแบตเตอรี่อยู่ที่ 79-80% ตลอดเวลาแปลว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปชาร์จเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับไม่ได้ชาร์จเยอะเราดูว่าเราทั้งชาร์จกลับแล้วก็จ่ายค่าน้ำมันไปเท่าไหร่แล้วก็มาหารกับระยะทางที่ขับมานะครับเอาระยะทางที่เหลืออยู่ตรงนี้นะครับมารวมกับระยะทางที่เราขับมาแล้ว691 กิโลเมตรมันก็จะได้ประมาณ 1,136 กิโลเมตรเลยนะครับถ้าเราต้องการจอดแล้วก็ชาร์จแบตไปด้วยเนี่ยมาที่เมนูขับนะครับเลื่อนลงมาตรงนี้จะมีเมนูฟื้นฟูพลังงานขณะหยุดนิ่งต้องเหยียบเบรกก่อนนะครับแล้วก็กดเปิดเราเลือกอัตราการชาร์จได้นะครับช้าปานกลางเร็วแต่เขาจะชาร์จได้แค่ 80% นะครับกดยืนยันเครื่องจะทำงานขึ้นมานะครับแล้วทีนี้ลองเลือกเป็นแบบเร็วนะครับตอนนี้น่าจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ที่ดังเข้าไปในไมค์อยู่นะครับคือเขาจะเร่งรอบเครื่องขึ้นเพื่อให้ชาร์จแบตเข้าได้เร็วขึ้นมาดูที่หน้าการใช้พลังงานนะครับเนี่ยจะเห็นว่าเขาชาร์จแบตเข้าไปอยู่นะครับตอนนี้สตาร์ทเครื่องขึ้นมาเพื่อชาร์จแบตซึ่งเราจะชาร์จได้สูงสุดแค่ 80% นะครับเช้านี้เดี๋ยวไปลองเติมน้ำมันกลับให้เต็มถังดูนะครับว่าใช้ค่าน้ำมันไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ที่เนี่ยมีจุดชาร์จนะแต่ว่าผมไม่ชาร์จนะครับเพราะคราวนี้ขับมาให้แบตเตอรี่เหลือตั้ง 80% ถึงเราจะมาถึงแล้วแบตเหลือน้อยๆ 12% ชาร์จกับคันนี้ก็ไม่คุ้มนะครับเพราะว่าที่เนี่ยเป็นชาร์จแบบเหมาจ่ายราคา350 บาทแต่ว่าแบตคันนี้มันขนาดเล็กนะครับชาร์จไฟเข้าก็จะไม่คุ้มคือคันนี้ถ้าแบตเหลือสัก 12-13% เราไปชาร์จตู้ DC เนี่ยชาร์จจาก 12% ถึง 100% ก็อยู่ประมาณ200 บาทนะครับ200นิดๆถ้าเป็นเรท 7.5 บาทต่อหน่วยตอนนี้แบตมี 78% นะครับแล้วผมขับในโหมดฟิลอยู่เรื่องการจัดการพลังงานถ้าเราใช้ความเร็วต่ำกว่าสัก40ลงมานะเขาก็จะไม่ปั่นไฟนะครับเวลาที่เราขับในเมืองถึงแม้จะเลือกเป็นโหมดฟิลไว้เนี่ยให้มันปั่นไฟเข้าที่แบตเตอรี่นะครับตอนนี้40กว่ายังปั่นไฟอยู่
ช่วงที่ออกจากไฟแดงความเร็วสัก30เครื่องก็ยังไม่ติดขึ้นมานะครับอย่างเช่นตรงจุดนี้พอชะลอความเร็วลงมาถึงประมาณสัก40ต้นๆแล้วก็ต่ำกว่า40จะเห็นว่าเครื่องดับไปแล้วผมเร่งความเร็วกลับขึ้นมา40 43ประมาณสัก42 43นะครับเครื่องก็จะติดขึ้นมาเพื่อปั่นไฟตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตท.แม่โจ้แล้วนะครับผมจะชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม 100% ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับที่แบตเตอรี่ 83% รับกำลังไฟที่24กิโลวัตต์เพราะว่าเราชาร์จอยู่กับอีกคันหนึ่งด้วยนะครับด้านข้างผมลองชาร์จดูที่กรุงเทพไปรอบหนึ่งแล้วนะครับถ้าแบตเตอรี่ 83% แล้วเนี่ยปกติมันจะรับกำลังไฟได้ประมาณ30กิโลวัตต์นิดๆนะครับอันนี้อาจจะเพราะว่าเราชาร์จคู่กับอีกคันหนึ่งกำลังไฟก็เลยได้ต่ำแรงดันแบตเตอรี่ของคันนี้มันจะอยู่แค่ประมาณ338โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาชาร์จเนี่ยมันจะต้องใช้แอมป์เยอะเพื่อได้กำลังไฟสูงๆอย่างเช่นถ้าจะชาร์จให้ได้ใกล้เคียงสเปคเขาเนี่ยอย่างน้อยต้องใช้ประมาณ150แอมป์เลยนะครับถ้าเราไปชาร์จตู้ที่เป็น200แอมป์แล้วมีการแชร์กระแสไฟกันอยู่ถ้าได้แอมป์มาน้อยๆเวลาที่ชาร์จคันนี้ก็จะได้กำลังไฟน้อยลงตามนะครับระหว่างที่รอชาร์จแบตเตอรี่นะครับให้ดูถุงปูนที่ใส่มาอยู่ด้านหน้า2ถุงนะครับเป็น40กิโลกรัมแล้วก็อยู่ตรงกลางอีก4ถุงอันนี้80กิโลนะครับแล้วก็อยู่ที่ด้านท้าย6ถุงอันนี้อีก120กิโลกรัมรวมทั้งหมดเป็น240กิโลกรัมแล้วก็มีกระเป๋าเดินทาง1ใบนะครับวันนี้เมื่อคืนที่เราแวะชั่งน้ำหนักก็จะเห็นน้ำหนักรวมอยู่ประมาณ 2,220 กิโลกรัมนะครับและเราก็จะไปทดลองขับขึ้นดอยอ่างขางด้วยน้ำหนักที่บรรทุกมาเหมือนนั่งมาเต็มคันเลยนะครับปุ่มเมนูลัดสำหรับเลือกการจัดการพลังงานนะครับ EV Combine แล้วก็ Fuel เนี่ยตัวรูปเขาก็ทำให้เข้าใจได้ง่ายดีนะครับถ้า EV เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นพวกรูปตึกนะใช้งานในเมืองแล้วก็ Combine เนี่ยขับพวกทางด่วนโทเวย์ไฮเวย์พวกนั้นนะครับส่วนในโหมด Fuel นะครับที่เป็นรูปภูเขาเนี่ยก็เป็นการขับเที่ยวต่างจังหวัดมีขึ้นลงเขานะสรุปว่ามีการผิดพลาดเรื่องการเติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับก่อนที่จะออกจากกรุงเทพเนี่ยผมเติมแค่หัวจ่ายมันตัดอัตโนมัติคราวนี้พอมาเติมที่นี่ผมให้เขาเติมกลับไปเต็มถังแล้วก็ให้หัวจ่ายตัดปรากฏว่าตัวเลขมันดูแปลกๆไปหน่อยนะครับทีนี้พอให้เติมแบบขึ้นมาปริ่มเสมอคอถังเนี่ยก็ยิ่งดูแปลกไปใหญ่ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะคำนวณใหม่นะครับเติมเต็มถังจากที่นี่แบบปริ่มแล้วก็ขับไปดอยอ่างขางขับกลับมาที่ปั๊มนี้แล้วก็เติมกลับดูอีกทีนะครับขับไปดอยอ่างขางวันนี้ผมเลือกการจัดการพลังงานไว้เป็นฟิลนะครับเพื่อที่ว่าเราไปถึงดอยอ่างขางเนี่ยแบตเตอรี่จะได้ยังมีเยอะๆอยู่นะครับซึ่งในโหมดฟิลเนี่ยเขาก็จะปั่นไฟเข้าเก็บในแบตเตอรี่ให้มี 79-80% อยู่ตลอดเวลานะครับเวลาที่เราจะเดินทางไปแคมปิ้งเนี่ยต้องการจะใช้ไฟเพื่อจอดนอนตอนกลางคืนหรือว่าต้องการจะใช้ไฟจากแบตเตอรี่รถจ่าย V2L ออกมาเพราะฉะนั้นระหว่างเดินทางเนี่ยเราก็ใช้โหมดนี้ไปเลยถ้าเราดูจากปุ่มช็อตคัทที่ผมได้ถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้นะครับตรงนี้มันก็จะเป็นรูปถนนแล้วก็ภูเขาเหมือนอย่างที่เรากำลังเดินทางตอนนี้เลยนะครับเวลาเดินทางไปเที่ยวหากปลายทางเนี่ยต้องการจะใช้ไฟจากแบตเตอรี่ก็เลือกเป็นโหมดนี้ไว้เลยถ้าเป็นโหมดคอมไบน์เขาจะชาร์จแบตเตอรี่ไว้แค่ประมาณสัก 50% นะครับมาถึงที่ฝั่งแล้วนะครับตอนนี้อยู่ตรงจุดที่เราจะจอดรถก่อนขับขึ้นทุกครั้งนะระยะทางที่ขับมาจากเชียงใหม่ปั๊มปตท.แม่โจ้มาถึงจุดนี้นะครับระยะรวมเนี่ยต้องเอา2จุดนี้มารวมกันจะได้ 133.7 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.2 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็ระยะทางที่เหลือเอามาบวกรวมกับระยะทางที่เราขับมา 133.7 กิโลเมตรเนี่ยมันได้เท่ากับ 1,095 กิโลเมตรซึ่งระยะทางมากกว่าตอนแรกที่เราเติมน้ำมันเต็มถังนะครับตอนเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยมันจะได้ 1,064 กิโลเมตรอันนี้ก็แปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับตั้งแต่ขับมาจากกรุงเทพแล้วตอนที่บวกตอนแรกมันก็จะได้ประมาณ 1,060 กิโลเมตรกว่าๆนี่แหละพอเราขับมาถึงที่เชียงใหม่เมื่อวานนะครับเอาตัวเลขบวกกันเนี่ยมันขึ้นไปประมาณ 1,100 ได้เลยวันนี้ก็เหมือนกันนะครับพอขับมาถึงจุดนี้เนี่ยทั้งที่มันใช้ไฟเยอะนะแต่พอตัวเลขบวกรวมกันเนี่ยระยะทางที่เหลือเนี่ยกลายเป็นจะได้เยอะขึ้นนะครับช่วงที่ขับขึ้นเดี๋ยวผมลองหลายๆอย่างนะครับลองแบบ EV แบบ Combine แล้วก็แบบ Fuel แล้วก็ลองโหมดการขับขี่นะครับโหมดการขับขี่ก็จะมีประหยัดสบายสปอร์ตแต่ว่าผมจะใช้สปอร์ตเป็นหลักนะครับเราขับขึ้นเขาแล้วก็ที่ผมขับมาเนี่ยผมใช้โหมด Fuel เป็นหลัก
เพราะว่าต้องการให้แบตเตอรี่เนี่ยเหลือเยอะที่สุดไว้นะครับก็จะประมาณ 79-80% จากจุดนี้นะครับแบตเตอรี่เรามีอยู่ 77% แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปใช้การจัดการพลังงานเป็น EV โหมดนะครับเพื่อลองขึ้นเนินนี้ก่อนเลยเราจะลองหยุดแล้วก็ออกตัวบนทางชันนะครับตรงนี้ให้ความเร็วเหลือ0นะครับคันเนี้ยเขาจะให้รถค่อยๆไหลขึ้นไปเองนะครับรอบที่เอารุ่น EV ล้วนมาทดสอบเนี่ยก็เป็นแบบนี้เหมือนกันรถจะไม่ลดความเร็วลงไปเหลือ0นะครับจะค่อยๆไหลขึ้นไปที่ความเร็ว2กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนี้ก็ดีนะครับใครที่มาใช้คันนี้แล้วขับขึ้นเขาเป็นครั้งแรกก็คือจะไม่ต้องห่วงว่าเวลาหยุดตรงเนินชันแล้วเนี่ยรถจะมีอาการถอยหลังลงอันนี้ไม่มีเลยนะครับผมลองเปลี่ยนเป็นโหมด Combine Feel รถก็ไหลขึ้นไปได้เลยนะครับโหมดประหยัดสบายสปอร์ตไหลขึ้นไปเรื่อยๆได้เองเลยแล้วก็มาดูที่หน้าการจัดการพลังงานนะครับจะเห็นกราฟิกตอนนี้ขับในโหมด EV การจัดการพลังงานแบบ EV นะครับออกตัวทางชันแบบสบายๆเลยนะครับเดี๋ยวผมลองอีกครั้งหนึ่งนะมันจะมีอีกอันนึงนะครับเลือกเป็นไฟฟ้าล้วนเลยถ้าเนินชันๆหน่อยนะครับเขาจะไหลไปข้างหน้าอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้กำลังอาจจะน้อยหน่อยนะค่อยๆขึ้นที่ความเร็ว 1-2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ลองเร่งขึ้นบริเวณทางชันกำลังก็เหลือๆเลยนะครับแตะคันเร่งเบาๆนะอันนี้ในโหมดสปอร์ตนะครับสำหรับเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่เนี่ยมันจะลดเยอะสักหน่อยนะครับเพราะว่าคันนี้ขนาดของแบตเตอรี่เนี่ยมันแค่27กิโลวัตต์อเวอร์พอหารออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์มันจะเท่ากับประมาณ 1% เนี่ย 0.27 กิโลวัตต์อเวอร์เองเพราะฉะนั้นขับขึ้นเขาแบบเนี้ยมันจะลดลงเร็วแน่ๆครับเพราะว่าขนาดว่าเราขับทางราบเนี่ยแบตเตอรี่ 1% ก็ขับได้ประมาณสัก 1.8 ถึง 2 กิโลเมตรนะครับพอมันเป็นช่วงขึ้นเขาแบบเนี้ยมันจะใช้ไฟเยอะเพราะฉะนั้นแบตมันก็จะเหมือนว่าหวบลงไปไวนะครับก็เป็นปกตินะถ้าเราไปเทียบกับรถไฟฟ้าที่ขนาดแบตเตอรี่เขาใหญ่กว่าเนี่ยอันนั้นอ่ะเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่มันเลยลดไม่เยอะนะครับอย่างเช่นเอาไปเทียบกับ S05 ตัวที่เป็น EV ก็ได้อันนั้นอ่ะความจุของแบตเตอรี่เขาก็คืออีกเท่าตัวหนึ่งของคันนี้นะครับสมมุติว่าช่วงที่เราขับบนถนนทางราบนะครับอย่างเช่นคันนี้ขับไป4กิโลเมตรเนี่ยก็ลดลงไปประมาณ 2% แต่ถ้าเป็นคัน EV ล้วนของ S05 ก็ลดแค่ 1% นะครับจะเห็นว่าขึ้นมาแป๊บเดียวแบตเตอรี่ลดลงไปแล้ว 6% นะครับจากตอนแรกที่ผมเริ่มถ่ายให้ดูตรงบริเวณห้วยแม่งอนเดี๋ยวผมย้อนกลับไปดูนะผมขึ้นในแบบไฟฟ้าล้วนนะครับแปลว่าตอนนี้เครื่องยนต์จะไม่ทำงานขึ้นมาเลยนะครับอัตราเร่งก็เหลือๆนะครับสบายๆแล้วก็เรื่องการขับเข้าโค้งอาการของตัวรถต่างๆเนี่ยคันนี้ให้ความรู้สึกที่ดีกว่าในรุ่นที่เป็น EV ล้วนนะครับอาการโครงผมว่าน้อยกว่าแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยระยะฟรีมีมากกว่านิดนึงนะครับเวลาเราขับทางไกลหักพวงมาลัยนิดนึงเนี่ยรถก็ไม่ได้แบบตามพวงมาลัยไปทันทีนะเทียบกับคราวก่อนที่ผมเอารุ่น BEV มานะครับอาการกระเด้งผมก็รู้สึกว่ามันน้อยกว่านะเวลาที่เราขับผ่านถนนที่เป็นคลื่นแล้วเวลาที่ด้านหลังมีอาการยวบแล้วก็เด้งนะครับโดยรวมเนี่ยรู้สึกว่าเฟิร์มกว่าตัว EV ล้วนอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ตอนนี้อาจจะได้ยินเสียงพวกถุงปูนนะที่ขยับไปมาแล้วก็อาจจะมีเสียงพลาสติกที่มันสั่นชนกันอยู่นะครับ
ดูจากแรงและอัตราเร่งเนี่ยผมว่าหายห่วงเลยนะครับสำหรับเรื่องขับขึ้นเขานี่เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วย240กิโลกรัมนะครับที่บรรทุกเพิ่มขึ้นมาน้ำหนักก็ใกล้เคียงกับเวลาที่เรานั่งกันไปเต็มคันเลยนะครับช่วงนี้ผมจะใช้เป็นแบบ EV ล้วนไปก่อนนะครับบังคับให้ใช้ EV อย่างเดียวเลยแล้วพอแบตเริ่มเหลือน้อยลงหน่อยเราค่อยให้เครื่องเนี่ยมาช่วยทำงานเพื่อปั่นไฟเข้าทั้งแบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์ดูนะครับจุดด้านหน้านี้จะเป็นโค้งที่หักศอกแล้วก็ชันนะครับลองเสียงแตรดูแล้วก็ลองหยุดบริเวณทางชันตรงนี้นะครับใช้โหมด EV ล้วนแล้วก็ลองเร่งดูมันจะค่อยๆออกตัวในช่วงแรกนะครับพอความเร็วสัก40-50แล้วเนี่ยเราแตะคันเร่งลงไปก็จะพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้เป็นปกติของรถที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับเนี่ยถ้าความเร็วได้แล้วเนี่ยสัก40-50เราแตะคันเร่งมันก็จะพุ่งออกไปเรื่อยๆเลยคันนี้พละกำลังอยู่ที่218แรงม้านะครับน้อยกว่ารุ่น EV ล้วนอยู่ประมาณ20แรงม้ามอเตอร์ตัวเดียวกันแต่ว่าแบตเตอรี่เขาขนาดเล็กกว่านะครับทำให้กำลังไฟที่จ่ายออกมาให้มอเตอร์เนี่ยมันน้อยกว่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่หยุดออกตัวเป็นจุดที่2ตรงจุดนี้ลองเร่งออกตัวพอความเร็วสัก30-40อันนี้50แล้วนะครับเนี่ย50ก็จะไปได้เรื่อยๆแล้วตรงจุดนี้มันน่าจะเป็นจุดที่เริ่มชันกว่าก่อนหน้านี้นะครับพอช่วงออกตัวแรกๆจะรู้สึกว่าอัตราเร่งมาช้าหน่อยนิดนึงนะแล้วก็ลองดูที่จุดนี้นะครับโอ้มีอาการลื่นนิดนึงนี่เหยียบสุดเลยนะครับพอเป็นจุดชันๆเนี่ยอัตราเร่งอาจจะมาช้าหน่อยโอ้ยล้อฟรีเลยนะคันนี้ก็ขับมา10,000 กว่าโลแล้วนะครับดอกยางอาจจะเริ่มลดไปบ้างแล้วตอนนี้รู้สึกว่าต้องกดคันเร่งลึกมากเลยผมว่าอาจจะเพราะแบตเตอรี่เราเริ่มลดน้อยลงแล้วกำลังไฟที่จ่ายออกมาให้มอเตอร์เนี่ยมันก็จะลดลงตามนะครับทำให้พละกำลังมอเตอร์ที่ออกมาอาจจะลดน้อยลงกว่าเดิมนะเนี่ยเหยียบตอนนี้มันจะต้องเหยียบลึกหน่อยทีนี้ถ้าผมเลือกเป็น EV ล้วนก่อนดูนะแบบว่าไม่บังคับนะครับกลับมาดูที่การใช้พลังงานเหยียบคันเร่งเนี่ยเขาจะเริ่มเอาเครื่องมาช่วยปั่นแล้วเนี่ยพอเครื่องปั่นไฟนะครับอัตราเร่งจะกลับมาแล้วเนี่ยช่วงที่เหยียบไปตอนแรกเนี่ยพอเครื่องยังไม่ปั่นไฟจะรู้สึกว่าอัตราเร่งมันจะน้อยหน่อยนะครับกว่าจะตอบสนองทีนี้ผมลองบังคับเลยนะครับเป็นฟีลอันนี้ให้เครื่องปั่นไฟเลยนะแล้วลองเร่งตรงนี้ดูครับเนี่ยเครื่องนี้ปั่นแรงเลยนะครับโอ้โหนี่น่าจะเป็นเสียงเครื่องแบบแรงสุดที่ได้ยินมาตั้งแต่ขับจากกรุงเทพมาเชียงใหม่เลยนะครับน่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกไว้นะเพราะว่าแบตเตอรี่เราเหลือน้อยละ 50% เนี่ยกำลังไฟที่จ่ายออกมามันลดลงทำให้แรงมอเตอร์มันใช้แรงได้ไม่เต็มที่ตอนนี้เขาเลยเอาเครื่องยนต์นะครับมาปั่นไฟออกมาจ่ายให้มอเตอร์พอผมเลือกเป็นฟิลโหมดเนี่ยสำหรับการจัดการพลังงานนะครับอัตราเร่งเนี่ยกลับมาแล้วนะครับแต่อาจจะต้องรอบเครื่องยนต์ให้มันปั่นสูงขึ้นสักหน่อยถึงกำลังไฟที่ผลิตออกมาเนี่ยมันจะเยอะพอที่จ่ายไปให้มอเตอร์นะครับโอ้โหน่าจะได้ยินเสียงเข้าไปนะโอ้โหเสียงเครื่องนี้ปั่นแรงเลยนะครับผมว่านะถ้าจะให้ดีเวลาเราขับมาขึ้นเขาชันๆแบบนี้นะครับเลือกตามรูปโหมดที่เขาเซตไว้เลยนะที่มันจะเป็นในโหมดฟิลเนี่ยมันเป็นรูปภูเขานะครับให้แบตเตอรี่เราเหลือเยอะๆหน่อย 80% มันจะได้มีกำลังไฟ
ที่จ่ายออกมาจากแบตเตอรี่ในกำลังไฟที่สูงอยู่ตัวเครื่องเนี่ยจะได้ไม่ต้องปั่นไฟเยอะนะครับอันเนี้ยพอแบตเตอรี่เหลือ 50% เนี่ยเขาต้องปั่นไฟออกมาช่วยแบตเตอรี่เยอะนะเนี่ยดูจากการเร่งขึ้นเนี่ยจะได้ยินเสียงเลยนะครับแล้วมันก็ต้องรอรอบนิดนึงนะจากที่บอกว่ามอเตอร์ไม่ต้องรอรอบที่รอรอบเครื่องเพราะว่าเหมือนเครื่องเจนนะครับเวลาที่มันต้องการโหลดเยอะมันก็ต้องปั่นให้รอบสูงขึ้นถึงจะจ่ายกำลังไฟออกมาได้เยอะนะครับเนี่ย เหมือนเราขับรถสันดาปเลยนะโอ้หลักๆคราวนี้ก็ให้ดูเรื่องการทำงานของตัวรถนะครับเป็นหลักนะอันนี้เราใช้เครื่องช่วยปั่นไฟระหว่างที่ขับขึ้นเลยนะครับทำให้แบตเตอรี่เนี่ยยังไม่ลดต่ำกว่านี้แล้วก็ถ้าไม่ใช้เครื่องมาช่วยปั่นเลยเนี่ยผมว่ากำลังมันแบบตกลงเรื่อยๆเลยนะครับก็ต้องใช้ในโหมดฟิลเพื่อให้เครื่องช่วยปั่นไฟให้พละกำลังของมอเตอร์มาเต็มที่นะครับแบตเตอรี่เราเหลือ 47% แล้วก็เราเลือกการจัดการพลังงานไว้เป็นฟิลนะครับถ้าในโหมดเนี่ยแบตเตอรี่ต่ำขนาดนี้เวลาที่จอดอยู่กับที่เนี่ยเขาก็จะปั่นไฟเข้าไปเก็บในแบตไว้นะครับก็เป็นอย่างที่ผมบอกไว้นะครับช่วงที่เดินทางมาถ้าเราจะขับมาอ่างขางแบบเนี้ยขึ้นมาเราต้องการจะแคมป์โหมดนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราจะต้องให้รถปั่นไฟระหว่างที่ขับมานะครับนี่ขนาดว่าปั่นไฟขณะที่ขับมานะแต่ผมใช้ EV โหมดในช่วงแรกนะครับทำให้มันแบตเตอรี่เนี่ยหายไปเยอะถ้าคิดดูจริงๆนี่ก็หายไป 30% นะครับแต่มีการให้เครื่องเนี่ยช่วยปั่นไฟในช่วงท้ายๆด้วยนะครับมันเลยไม่ลดไปมากกว่านี้คันนี้เท่าที่ผมทดลองดูนะครับถ้าเป็นจอดกลางแดดเนี่ยแล้วเปิดใช้งานแอร์นะครับ1ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่จะหายไปประมาณสัก 3% นะครับเพราะเวลาที่เราจอดรถอยู่กับที่แล้วก็เปิดแอร์ใน1ชั่วโมงเนี่ยจะใช้ไฟประมาณ1หน่วยหรือ1กิโลวัตต์อเวอร์นะครับและคันนี้แบตเตอรี่ 1% เนี่ยมันประมาณ 0.272 มันก็ใช้ประมาณ 3-4% นะครับคือถ้าอุณหภูมิไม่ได้ร้อนมากแล้วก็อุณหภูมิภายในรถเนี่ยมันได้ที่แล้วใน1ชั่วโมงก็อาจจะใช้ไฟไม่ถึง1กิโลวัตต์อเวอร์ก็จะใช้แบตเตอรี่อยู่ประมาณ 3-4% ทีนี้ถ้าเราต้องการมาจอดแคมปิ้งเนี่ยตีว่า10ชั่วโมงก็ได้แปลว่าใน10ชั่วโมงนั้นน่ะจะต้องใช้ไฟไปทั้งหมด 10% นะครับยังไม่รวมที่เราต้องการใช้ V2L อีกถ้าเราต้องการใช้ V2L ก็จะต้องมีแบตเผื่อไว้เยอะกว่านั้นผมเลยแนะนำว่าใช้การจัดการพลังงานตามรูปที่เขาแนะนำมาเลยนะครับถ้าขับทางเขาทางไกลแบบเนี้ยใช้โหมดฟิลนะครับปั่นไฟเข้าไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ให้มีเยอะที่สุดไว้ตลอดเรามาขับขึ้นเขาเนี่ยได้กำลังไฟจากแบตเตอรี่ที่จ่ายออกมาแล้วก็กำลังไฟจากเครื่องยนต์นะครับมันจะได้ไม่แรงตกเหมือนช่วงแรกที่ผมทดสอบให้ดูนะ EV โหมดอย่างเดียวเนี่ยพอกำลังไฟที่จ่ายไปมอเตอร์ลดลงมันก็ทำให้แรงในการขึ้นเขามันลดลงตามนะครับผมถึงต้องเปิดให้เครื่องมาปั่นไฟช่วยแล้วเราจะเห็นว่าเสียงเครื่องเนี่ยดังแรงมากเลยนะครับที่เขาต้องปั่นไฟออกมาจ่ายให้มอเตอร์เพื่อที่จะได้เรียกพละกำลังที่มอเตอร์มีทั้งหมดออกมาในช่วงที่ขับขึ้นเขาดูอุณหภูมิจานเบรกก่อนที่จะขับลงนะครับอุณหภูมิจานเบรกหน้าอยู่ที่ 46-49 องศาอุณหภูมิจานเบรกหลังอยู่ประมาณ40 องศานะครับ 38-40 องศาดูทางด้านหลังซ้ายก็จะอยู่ประมาณ40เหมือนกันนะครับ 38-40 ที่สูงหน่อยนี่จะเป็นอุณหภูมิจานเบรกหน้านะครับเนี่ยประมาณ 45-48 องศาก็อยู่ในช่วงไม่เกิน50 องศานะครับรอบนี้ขับลงดอยอ่างขางเราจะทดสอบลงโดยการเปิด Hill Descent Control นะครับระบบควบคุมความเร็วลงทางลาดชันตัวระบบนี้เนี่ยเขาจะใช้เบรกเข้ามาช่วยนะครับเวลาที่เราลงเขาเรียกว่าใช้เบรกล้วนๆเลยแหละถ้าเป็นในหลายๆรุ่นนะครับที่ได้ทดลองมาแต่คันนี้ในรุ่นไฟฟ้าเนี่ยที่ผมทดลองเขาใช้ทั้งเบรกแล้วก็รีเจนเข้ามาช่วยนะครับทำให้ลงไปแล้วเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกมันไม่ได้สูงมากถ้าเทียบกับคันอื่นๆเวลาใช้ Hill Descent Control นะครับ
ตัวระบบนี้เนี่ยจะทำงานที่ความเร็วสักไม่เกิน40กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพอเรากดเปิดระบบแล้วจะมีรูปสัญลักษณ์ขึ้นมาที่ตรงนี้นะครับเป็นสีเขียวกระพริบอยู่ผมลองยกเท้าออกจากเบรกเวลาที่ระบบทำงานเนี่ยเขาจะติดกระพริบเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับแล้วก็รักษาความเร็วลดให้อยู่ประมาณอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยไม่เกิน18-19กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมยังเลือกเป็นโหมดฟีลไว้นะครับแล้วก็อยู่ในโหมดสปอร์ตอยู่นะมาดูที่การใช้พลังงานนะครับขณะที่ขับลงด้วยความเร็วต่ำแบบนี้นะครับเครื่องยังคงปั่นไฟเข้ามาให้แบตเตอรี่นะครับเพราะว่าเราใช้โหมดฟีลอยู่นะครับแล้วก็ลองยกเท้าออกจากคันเร่งถ้าความเร็วสูงเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้50กิโลเมตรต่อชั่วโมงสัญลักษณ์ที่เป็น Hill Descent Control เนี่ยจะติดค้างนะครับถ้าติดค้างเนี่ยแสดงว่าระบบเขาไม่ได้ทำงานนะมาลองดูที่จุดนี้ลงที่ความเร็วประมาณ24-23กิโลเมตรต่อชั่วโมงระบบนี้ก็จะช่วยชะลอความเร็วนะครับไม่ให้ลงเร็วจนเกินไปแต่ไม่เหมาะสำหรับการลงทางชันแบบยาวๆนะครับเพราะเขาใช้เบรกมาใช้งานเนี่ยเยอะพอใช้ไปนานๆอุณหภูมิจานเบรกมันสูงขึ้นพออุณหภูมิจานเบรกมันสูงมากๆอย่างเช่นดอยอ่างขางเนี่ยครับมันเป็นทางลาดชันแบบยาวๆนะใช้ไปนานๆเนี่ยถ้าอุณหภูมิจานเบรกมันขึ้นไปหลายร้อยองศานะครับ 300-400 องศาเนี่ยอาการเบรกเฟดก็จะเกิดขึ้นทำให้เบรกได้ไม่ค่อยอยู่นะครับก็จะเกิดอันตรายได้ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเราใช้ระบบรีเจนช่วยขณะลงเขาได้เลยนะครับมันจะไม่ใช้ตัวผ้าเบรกมาทำงานเยอะอันนี้ผมเลยทดลองให้ดูนะครับเดี๋ยวเราลองเทียบกันดูก็ได้ในรุ่นไฟฟ้าล้วนก็มีทดสอบให้ดูแล้วนะครับถ้าลงด้วยระบบรีเจนเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกจะไม่สูงถึงจะเป็นบริเวณที่ชันแบบนี้เขาจะพยายามรักษาความเร็วไว้นะครับไม่ให้เกิน19-20กิโลเมตรต่อชั่วโมงระหว่างนี้เครื่องก็ปั่นไฟกลับไปด้วยผมจะลองแบบนี้อีกสักทีหนึ่งถ้าเร่งความเร็วแล้วเราเหยียบเบรกเพื่อให้เกิดการรีเจนระบบก็ปั่นไฟนะครับแล้วก็ความเร็วเราเกิน40นะพอความเร็วเกิน40เนี่ย Hill Descent Control ไม่ทำงานนะครับพอต่ำกว่า40ลงมาแล้ว Hill Descent Control ทำงานนะครับผมเอากระจกลงก่อนนะเหมือนมีกลิ่นควันอะไรเข้ามาปกติถ้าเราขับลงทางเขาทางชันยาวๆนะครับถ้าเป็นรถน้ำมันเนี่ยรถสันดาปนะครับที่เวลาเราลงทางลาดชันมันไม่มีมอเตอร์รีเจนมาช่วยอุณหภูมิจานเบรกเราอาจจะร้อนเกินเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอากระจกข้างเนี่ยลงไว้หน่อยนะเผื่อว่าตัวผ้าเบรกเนี่ยอุณหภูมิสูงหรือจานเบรกร้อนมากแล้วเนี่ยถ้ามันไหม้มันก็จะมีกลิ่นส่งเข้ามาเราก็จอดรถพักให้อุณหภูมิลดลงก่อนนะครับตอนนี้ที่ความเร็ว41คือต้องระวังนะครับเมื่อกี้ความเร็วมันอยู่ประมาณ41มันอยู่ในจุดก้ำกึ่งระหว่าง41-42พอรถไหลเร็วขึ้นหน่อย42ปุ๊บระบบ Hill Descent Control เนี่ยตัดไปเลยนะครับผมต้องลดความเร็วลงมาตรงนี้อันนี้บังคับเพื่อให้เขาใช้ Hill Descent Control นะครับเราจะได้ไปวัดดูอุณหภูมิจานเบรกว่ามันเพิ่มขึ้นมาสักเท่าไหร่ขณะที่เราใช้เครื่องอยู่เนี่ยตัวเครื่องเนี่ยมันทำแค่หน้าที่ปั่นไฟเข้าแบตนะครับไม่ได้เหมือนในรถสันดาปที่รอบเครื่องเขาจะมาช่วยหน่วงกำลังขณะที่ขับลงนะครับอันนั้นเครื่องเขาเชื่อมต่อไปที่เกียร์เพื่อขับเคลื่อนมันเลยสามารถใช้ Engine เบรกมาช่วยได้แต่เนี้ยเครื่องเขาทำหน้าที่ปั่นไฟอย่างที่เราขับลงเมื่อกี้นะครับรอบเครื่องก็ไม่ได้สูงขึ้นนะช่วงที่ลดความเร็วต่ำๆเนี่ยเขาก็ปั่นไฟตามปกติของเขาไปเรื่อยๆแล้วก็พอเราจอดนะครับเนื่องจากแบตเตอรี่เกิน 50% ขึ้นมาแล้วถึงแม้จะอยู่ในฟิลเนี่ยเขาก็ไม่ได้ปั่นไฟนะครับเดี๋ยวลงไปวัดอุณหภูมิจานเบรกกันดูครับอุณหภูมิจานเบรกสูงสุดอยู่ที่99องศานะครับก็เหมือนกันกับในรุ่น BEV ที่เป็นไฟฟ้าล้วนเลยนะครับถึงแม้จะใช้ Hill Descent Control ลงมาเนี่ยเขาเอา Regen เข้ามาช่วยอยู่ด้วยนะครับทำให้อุณหภูมิจานเบรกสูงขึ้นไม่มากถ้าเป็นรุ่นอื่นที่ผมเคยทดสอบมามันจะขึ้นไปแบบเกิน150ขึ้นไปนะครับแล้วก็200ก็มีนะถ้าลงด้วยระบบ Hill Descent Control แบบนี้นะครับมาดูที่จานเบรกหลังนะครับก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ในระดับ 50-70 องศานะครับเพิ่มขึ้นมาไม่ได้เยอะนะ
ดูทางล้อหลังขวานะครับก็ใกล้เคียงกันนะครับ70กว่าถึงเกือบ80องศาข้างหน้าก็จะสูงสุดแถว100นะครับนี่ลดลงมาเหลือ95แล้วจากจุดพักรถตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมพาขึ้นแบบ EV โหมดนะแล้วก็บังคับไว้ด้วยนะครับเป็นไฟฟ้าล้วนแบบบังคับไม่ให้เขาใช้เครื่องมาช่วยช่วงแบตเตอรี่ 50% เนี่ยผมว่ากำลังเครื่องเนี่ยยังโอเคอยู่นะครับไฟที่จ่ายออกมาเนี่ยอัตราเร่งนะครับอันนี้ไฟฟ้าล้วนช่วงที่เราขึ้นมาตอนแรกนะมันเป็นการขึ้นทางชันแบบยาวๆแล้วแบตเตอรี่เริ่มลดลงไปเหลือต่ำกว่า 50% นะครับกำลังก็เริ่มหายต้องให้เครื่องเนี่ยช่วยปั่นไฟเข้ามาเพิ่มคราวนี้ลองขึ้นแบบระยะสั้นๆดูนะครับแต่ใช้ EV ล้วนอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผมเหยียบคันเร่งแบบมิดเลยนะครับความเร็วก็จะอยู่ประมาณ70กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยพอเป็นจุดชันๆแล้วเราเลือกเป็น EV ล้วนนะครับมันจะผมว่ากำลังเครื่องไม่พอนะ EV ล้วนแบบบังคับด้วยนะครับคือจะไม่มีเครื่องเข้ามาช่วยเลยเราลองตรงจุดนี้ดูนะเป็นจุดชันนะครับถ้าเร่งไปเรื่อยๆเบาๆก็ไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ช่วงที่ผมกดคันเร่งสุดต้องการให้ความเร็วเพิ่มขึ้นไปหลังจาก50-60แล้วอันนั้นรู้สึกว่าเราจะต้องเหยียบสุดอย่างเช่นอย่างเงี้ย30-40-50กดเบาๆก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหน่วงนะแต่ช่วงเมื่อกี้ที่เป็นทางชันยาวๆนะครับเหยียบเข้าไปมิดเนี่ยความเร็วอยู่60-70นะครับขึ้นในการจัดการพลังงานแบบ EV ล้วนแต่เลือกเป็นโหมดสปอร์ตนะครับมากเกินไปโปรดสังเกตถนนข้างหน้าแล้วก็คันนี้กล้องเขาจะมีการจับนะครับว่าถ้าเป็นทางชันเขาจะเปิดกล้องหน้าขึ้นมาให้ดูตรงนี้ลองเร่งอยู่ในโหมด EV ล้วนนะครับก็ขึ้นได้ตามปกตินะครับแต่จะมีช่วงที่เป็นทางแบบชันมากๆเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าอัตราเร่งมันหายไปหน่อยนะช่วงที่มันเป็นแบบชันต่อเนื่องฝนกำลังมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะขับลงยาวๆแบบใช้รีเจนนะจะได้ดูอุณหภูมิจานเบรกอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ดูแล้วผมว่าการทำงานก็เหมือนกันนะครับในรุ่น REEV แล้วก็รุ่น EV ล้วนเมื่อกี้ดูการทำงานของ Hill Descent Control ก็แบบเดียวกันเป๊ะเลยอุณหภูมิจานเบรกไม่ได้ร้อนมากเพราะว่าเอาระบบรีเจนเนี่ยมาช่วยหน่วงความเร็วนะครับบางยี่ห้อเขาจะตัดรีเจนทิ้งไปเลยนะครับใช้เบรกล้วนๆอุณหภูมิจานเบรกมันจะเพิ่มขึ้นไปสูงกลับมาดูที่แบตเตอรี่นะครับขึ้นมาระยะทางสั้นๆตรงเมื่อกี้เองนะจาก52%มั้งลงมาเหลือ 45% นะครับแล้วก็ถ้าแบตมันเหลือน้อยจริงๆเนี่ยเรามาถึงปลายทางต้องการจะปั่นไฟกลับนะครับก็มาที่ตรงนี้ที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อคืนแล้วก็มาตรงนี้นะครับฟื้นฟูพลังงานขณะหยุดนิ่งเลือกตรงนี้ถึงแม้จะจอดอยู่กับที่เนี่ยรถก็จะทำการปั่นไฟนะครับในโหมดปั่นแบบเร็วสุดเนี่ยใช้เวลาประมาณ1นาทีกว่าๆเกือบ2นาทีนะครับจะได้แบตเพิ่มมา 1% แต่เราต้องไปหาจุดจอดที่ควันไอเสียที่ออกมาจากรถเนี่ยมันไม่รบกวนคนอื่นนะครับไม่ใช่ว่าไปจอดอยู่บริเวณที่มีคนเยอะๆเนี่ยแล้วก็จอดให้ไอเสียออกมานะครับวัดอุณหภูมิจานเบรกก่อนขับลงนะครับนี่จอดพักอยู่แป๊บหนึ่งตอนนี้อุณหภูมิจานเบรกหน้าอยู่ที่ไม่เกิน50องศาแล้วก็อุณหภูมิจานเบรกหลังนะครับสูงสุดก็คือไม่เกิน40นะครับด้านหน้าไม่เกิน50แล้วก็ด้านหลังไม่เกิน40หลังซ้ายนะครับและที่จานเบรกหน้าซ้ายนะครับอุณหภูมิก็ไม่เกิน50แล้วเดี๋ยวเราขับลงด้วยระบบรีเจนนะครับเราลงโดยการใช้มอเตอร์รีเจนช่วยชะลอความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับตอนนี้ปิดระบบ Hill Descent Control ไปแล้วก็เทียบดูก่อนในโหมดประหยัดเนี่ยช่วงที่ขับทางไกลทางราบนะครับจะรู้สึกว่ารีเจนเยอะสุดแล้วถ้าเทียบกันใน3โหมดนะครับไม่รวมโหมดกำหนดเองในโหมดสบายรีเจนเบามากครับรถไหลไปเลยผมรู้สึกว่าเขาเซต
รีเจนในโหมดสบายแล้วก็สปอร์ตเนี่ยให้เป็นต่ำมากเลยนะครับที่ได้ทดลองให้ดูเมื่อวานแต่ถ้าเราเหยียบเบรกลงไปเพิ่มเนี่ยก็จะเป็นการใช้มอเตอร์มาหน่วงความเร็วนะครับดูจากแถบรีเจนสีเขียวตรงนี้กลับไปใช้โหมดประหยัดนะครับถ้าทางชันๆแบบเนี้ยในโหมดประหยัดมันก็ไม่ค่อยชะลอความเร็วไว้เยอะนะครับแค่จะรีเจนมากขึ้นแต่ถ้าเราต้องการใช้รีเจนแบบหนักๆนะครับมาใช้โหมดกำหนดเองแล้วก็เลือกการกู้คืนพลังงานนะครับเป็น 100% ไว้อันนี้จะรู้สึกว่าระบบนี้ช่วยชะลอรถได้ดีกว่าโหมดอื่นๆนะครับตรงจุดเมื่อกี้เป็นช่วงที่ชันมากพอดีถึงแม้จะรีเจนหนักสุดแต่รถก็ไหลเร็วนะแต่ถ้าเป็นประมาณนี้นะครับที่ไม่ได้ชันมากเนี่ยก็จะชะลอความเร็วไว้ได้ในระดับหนึ่งเลยตอนนี้ผมเอากระจกข้างลงไว้นิดนึงด้วยนะครับรับอากาศจากภายนอกเข้ามาวันนี้อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่21องศากำลังเย็นสบายเลยนะครับอาจจะมีเสียงลมหรือว่ารถวิ่งผ่านดังเข้ามาหน่อยนะครับวันนี้เนี่ยครับช่วงที่ลงทางชันๆแต่เราเลือกเป็นโหมดกำหนดเองเราก็เลือกรีเจนแบบหนักสุดเขาก็ถือว่าช่วยชะลอความเร็วไว้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับความเร็วอยู่ประมาณ40-50นะตอนนี้ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเพราะมันชันยาวๆแต่ถ้าผมเปลี่ยนเป็นสปอร์ตสบายก็ได้เนี่ยไหลเลยนะครับกลับมากำหนดเองพอรถเร็วขึ้นเนี่ยเราต้องเหยียบเบรกช่วยนะครับสังเกตที่แถบการรีเจนตรงนี้นะก็จะเป็นการใช้มอเตอร์ในการรีเจนเพื่อชะลอความเร็วนะครับคันนี้นอกจากเขาใช้รีเจนแล้วเนี่ยเขาก็เอาเบรกเข้ามาช่วยด้วยนิดนึงเหมือนกันนะคราวที่ผมทดสอบรุ่น BEV พอลงไปถึงก็รู้สึกว่าอุณหภูมิจานเบรกก็เพิ่มขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเทียบกับคันที่เขาใช้ระบบมอเตอร์รีเจนแบบล้วนๆเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกมันจะเพิ่มขึ้นแบบน้อยมากแต่คันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเรียกว่าในระดับหนึ่งอาจจะมากกว่า10องศานะครับแต่ถ้าเทียบกับรถน้ำมันทั่วไปเพิ่มขึ้นมาแค่ระดับ 10-20 องศานี่ถือว่าน้อยมากแล้วนะครับสำหรับการลงดอยแบบชันๆยาวๆแบบนี้เดี๋ยวดูนะครับเมื่อกี้ที่เราวัดไว้ได้50องศาอุณหภูมิจานเบรกที่ล้อหน้าที่สูงสุดเดี๋ยวลงไปถึงไล่ส้มชมัยพรเนี่ยดูว่าอุณหภูมิจานเบรกรอบนี้จะเพิ่มขึ้นมาสักเท่าไหร่แต่รอบแรกที่ลงด้วย Hill Descent Control เราเห็นแล้วนะครับลงมาแค่ระยะทางสั้นๆอุณหภูมิจานเบรกขึ้นไปถึง100องศาเลยแล้วก็ถ้าเป็นการรีเจนแบบเยอะๆแบบนี้อยู่นะผมลองเลือกเป็นฟิลดูนะครับเครื่องจะติดขึ้นมาไหมเครื่องก็ยังติดขึ้นมานะครับกลับไปใช้ EV ล้วนเราจะเน้นรีเจนอย่างเดียวนะครับช่วงลงเขาผมว่าผมพลาดไปนิดนึงลืมดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก่อนลงนะตอนนั้นมันมีสักประมาณเท่าไหร่ 45-46% หรือเปล่าดูจากจุดนี้ไปแทนนะครับไม่แน่ใจว่าจะเพิ่มขึ้นมาสักเท่าไหร่คือตอนขึ้นเนี่ยแบตเตอรี่ลดเร็วนะครับตอนลงผมว่ามันก็น่าจะเพิ่มขึ้นเร็วตามนะถ้ามอเตอร์รีเจนไฟกลับเข้ามาได้เยอะนะครับด้านหน้าเรานี่มีรถกระบะอยู่2คันเลยนะครับก็อาจจะต้องลงด้วยความเร็วต่ำลงมาหน่อยตอนนี้ทำความเร็วได้ประมาณ40นะครับ40-30ถ้าเร็วกว่านี้ก็จะเข้าไปใกล้เข้าแล้วอย่างตอนเนี้ยระบบรีเจนยังช่วยอยู่ได้นะครับถ้าความเร็วต่ำมากเนี่ยเขาอาจจะใช้เบรกเข้ามาช่วยเยอะเวลาเราขับลงเขาแบบนี้เนี่ยนี่ขนาดไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะครับถ้าเป็นช่วงเทศกาลแล้วรถเยอะๆทำให้เราไม่สามารถลงด้วยความเร็วสัก30-40ได้เนี่ยอาจจะหยุดแล้วก็ให้รถเขาไปก่อนก็ได้แล้วเราค่อยลงนะครับถ้าลงที่ความเร็วต่ำมากๆอย่างเช่นถ้าค่อยๆตามกันไปที่ความเร็วสักประมาณ20ระบบรีเจนเนี่ยก็ไม่สามารถหน่วงความเร็วได้เยอะนะครับเขาก็จะมาใช้เบรกเนี่ยช่วยเยอะแทนทำให้อุณหภูมิจานเบรกก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาสูงตามเดี๋ยวเราลองดูนะครับเพราะว่าอย่างเช่นวันเนี้ยช่วงนี้หลังจากนี้ผมว่าน่าจะได้ใช้ความเร็วอยู่สักไม่เกิน30-40นะครับลงไปเรื่อยๆแต่ว่ามันใกล้จะหมดแล้วแหละอุณหภูมิจานเบรกอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเยอะก็ได้ตอนนี้ระบบ
รีเจน 100% ในโหมดกำหนดเองยังช่วยหน่วงความเร็วเราไว้ได้อยู่นะครับถ้าเกินสัก40นี่ผมก็แค่แตะเบรกช่วยลงไปรีเจน 100% ก็ถือว่าหน่วงกำลังโอเคเลยนะครับนี่ขนาดว่าลงทางชันๆนะผมรู้สึกว่าเขาช่วยหน่วงไว้ได้ในระดับหนึ่งเลยถ้าเป็นจุดที่เริ่มชันน้อยหน่อยแล้วเนี่ยความเร็วก็จะตกลงเรื่อยๆเลยนะครับใกล้จะหมดจุดที่เป็นเนินชันมากๆของที่ขึ้นจุดชมวิวม่อนสนแล้วนะครับ S05 รุ่น EV แล้วก็ REEV เราจะขับแล้วลองเหยียบเบรกให้รีเจนมันขึ้นใกล้ 100% นี่ทำได้ยากมากเลยนะครับช่วงที่ลงมาชันหนักๆก็ยังไม่มีขึ้นไปใกล้ 100% เลยนะเต็มที่ก็อยู่สักประมาณครึ่งหนึ่งหรือมากกว่านั้นอีกนิดหน่อยนะครับถ้าเป็นการเร่งความเร็วแบบนี้แล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งแถบรีเจนจะอยู่สักประมาณผมว่า 30-35% แล้วก็ถ้าผมเร่งเข้าไปหาข้างหน้านะครับแล้วก็ลองเหยียบเบรกเนี่ยรีเจนมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาแต่ก็ไม่ถึง 50% นะครับเรียกว่าถ้าจะทำให้แถบการรีเจนขึ้นมาเต็ม 100% ทำได้ยากมากเลยโอ้โหด้านหน้าเรานี่มีรถบรรทุกด้วยนะครับแต่ก็ใกล้ๆจุดที่เราจะต้องจอดวัดอุณหภูมิจานเบรกดูละแบตเตอรี่เราเพิ่มขึ้นมาเป็น 55% แล้วนะครับอย่างที่ผมบอกนะแบตเตอรี่ลดเร็วแต่ก็จะเพิ่มเร็วตามนะครับขับมาระยะทางนิดเดียวได้เพิ่มขึ้นมา 5-6% แล้วนะครับปกติถ้าเป็นในรุ่น EV ที่ขนาดแบตเขาจะใหญ่ขับจากบนยอดดอยลงไปถึงจุดเริ่มต้นถึงจะได้แบตมาสัก 6-7% นะครับเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ววันนี้ฝุ่นเยอะเลยนะครับเดี๋ยวจอดวัดอุณหภูมิจานเบรกดูสักแป๊บหนึ่งอุณหภูมิจานเบรกหน้านะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ77องศาเพิ่มขึ้นมาเกือบ30องศานะครับก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะถ้าเราเทียบกับตอนขับลงด้วย Hill Descent Control นะครับที่ใช้เบรกเป็นหลักมากกว่า Regen ล้อหลังนี่สูงสุดอยู่ที่64องศาด้านหลังก็เพิ่มขึ้นมา20กว่าองศานะครับก็เท่ากันกับล้อหน้าเลยนะนี่นะครับ60กว่าองศาแล้วก็ล้อหน้าตอนนี้อุณหภูมิน่าจะลดลงมานิดนึงแล้ว70องศานะครับ70สูงสุดก็เพิ่มขึ้นมาไม่เกิน30องศานะครับสำหรับการลงด้วยระบบมอเตอร์รีเจนได้เห็นอุณหภูมิจานเบรกเทียบกันแล้วนะครับลงด้วย Hill Descent Control กับลงด้วยการใช้มอเตอร์รีเจนมาช่วยหน่วงความเร็วอุณหภูมิเพิ่มขึ้นต่างกันน้อยมากเลยนะลงมาตั้งไกลเนี่ยเพิ่มขึ้นมาไม่เกิน30องศาตอนแรกลงด้วย Hill Descent นะครับเพิ่มขึ้นไป100องศาผมเลยแนะนำว่าเวลาที่เราลงเขายาวๆแบบนี้นะครับใช้มอเตอร์รีเจนไปเลยสำหรับรถที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับอันนี้คือใช้น้ำมันแต่ว่าน้ำมันเนี่ยก็ไปปั่นไฟเพื่อชาร์จให้กับแบตเตอรี่แล้วก็ส่งกำลังไปให้ที่มอเตอร์นะครับไม่ได้ใช้เครื่องยนต์มาช่วยในการขับเคลื่อนจากจุดนี้ไปก็จะเริ่มเป็นทางชันลงไปอีกแล้วนะครับแล้วก็ถ่ายให้ดูวิวนะครับวันนี้ก็ดูวิวด้วยกันไปอีกช่วงลงทางชันจากจุดนี้นะครับแบตเตอรี่ 55% แล้วก็ผมขอดูทริปก่อนตอนนี้เราขับลงในโหมดแบตเตอรี่นะมันประมาณ76กิโลเมตรนะครับ 76.5 เริ่มจาก 76.5 นะครับดูแค่ระยะทางสั้นๆที่เราขับลงนะแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาแล้ว 1% นะครับช่วงลงชันๆแบบนี้นะครับเนี่ยผมยังตั้งการรีเจนไว้ที่ 100% นะครับ
แถบการรีเจนที่ขึ้นมาตอนนี้ประมาณ 25% นะ 30 ต้องดูหน้าจอตรงนี้ถึงดูชัดกว่านะครับเสียงตอนนี้อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับไมค์หลุดแล้วก็หล่นลงไปที่พื้นนะ เสียงน่าจะเบาๆหน่อยนะครับเนี่ยขับมาแค่นิดเดียวนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา 57% แล้วดูระยะทางนะครับเพิ่งมาได้ประมาณกิโลเดียวเองนะแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 58 แล้วนะครับจาก 55% ตอนที่ผมถ่ายให้ดูที่มีแบตเตอรี่ 55% ระยะทางมันคือ 76.5 ตอนนี้ 77.7 นะครับตอนที่ผมถ่ายให้ดูตอนเริ่มนะแบตเตอรี่มี 55% ระยะทาง 76.5 กิโลเมตรแล้วก็ตอนนี้ 77.8 นะครับกิโลกว่าๆได้แบตเพิ่มขึ้นมาแล้วประมาณ 2-3% นะครับการรีเจนในโหมดกำหนดเองแบบ 100% เนี่ยเวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งจะมีการหน่วงเวลาก่อนนิดนึงนะครับแล้วเขาก็ค่อยๆเพิ่มกำลังในการรีเจนมาซึ่งเวลาใช้งานเนี่ยมันอาจจะรู้สึกแปลกๆหน่อยนะคือเราอยากให้มันเป็นแบบยกเท้าแล้วก็เริ่มรีเจนเลยแต่อันนี้มันจะมีอาการหน่วงเวลาอยู่นิดนึงแล้วก็ค่อยดึงนะครับสำหรับการรีเจนลงมาถึงจุดที่เราเริ่มขับขึ้นแล้วนะครับผมเปิดดูย้อนละก่อนที่เราจะขับลงมาเนี่ยแบตเตอรี่มีประมาณ 44% นะครับแล้วก็ขับลงทางชันลงมายาวๆเนี่ยระยะทางรวมประมาณ 13-14 กิโลเมตรได้แบตเตอรี่กลับคืนมา 14% นะครับจาก 44 ขึ้นมาเป็น 58% ลงในโหมด EV ล้วนแล้วก็ให้รถเนี่ยทำการรีเจนเป็นหลักผมลองจับเวลาดูนะครับให้รถชาร์จแบตในโหมดฟิลเนี่ยตั้งแต่ 58% จนถึง 80% ขับเส้นทางชัยปราการเชียงดาวนะครับใช้เวลา1ชั่วโมงในการชาร์จแบตจาก 58% จนถึง 80% นะครับเส้นทางก็จะเป็นเส้นทางโค้งไปมาขึ้นลงเนินนะครับความเร็วที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณไม่เกินสัก60กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเป็นช่วงที่ขึ้นเนินเยอะๆก็จะชาร์จช้าหน่อยแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์แบตเนี่ยดรอปลงไปบ้างถ้าเขาชาร์จไม่ทันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นช่วงที่ลงเนินก็จะได้รีเจนมาช่วยทำให้ชาร์จเร็วขึ้นกลับมาถึงที่ปั๊มปตท.แม่โจ้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองเติมน้ำมันกลับแล้วก็คำนวณแบบคิดเฉพาะค่าน้ำมันเลยนะครับเพราะว่าที่เอาน้ำมันมาปั่นไฟวิ่งไปกลับเชียงใหม่ดอยอ่างขางเนี่ยหมดค่าน้ำมันไปเท่าไหร่นะครับดูขีดน้ำมันที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับผมว่านี่น่าจะสักประมาณ 75% เลยนะแล้วเดี๋ยวดูน้ำมันที่เราเติมกลับเข้าไปเนี่ยมันจะกี่ลิตรนะครับจะเติมให้เท่าเดิมเลยนะตอนแรกผมเติมขึ้นมาปริ่มๆบริเวณฝาถังน้ำมันเลยเติมน้ำมันกลับเข้าไปเต็มถังเท่าเดิมเลยนะครับทั้งหมด 16.7 ลิตรราคา530 บาทระยะทางที่เราขับไปกลับวันนี้300กิโลเมตรนะครับคำนวณอัตราสิ้นเปลืองได้อยู่ที่ 17.96 กิโลเมตรต่อลิตรค่าน้ำมันต่อกิโลเมตรเนี่ยจะอยู่ที่ 1.76 บาทต่อกิโลเมตรและเราใช้แบตเตอรี่ไปด้วย 20% นะครับตอนก่อนออกเดินทางเนี่ยมีแบตเตอรี่ 100% ค่าไฟต่อกิโลเมตรจะอยู่ที่ 0.17 บาทแล้วก็คำนวณแบบรวมทั้งค่าไฟแล้วก็น้ำมันต่อกิโลเมตรนะครับอยู่ที่ 1.93 บาทต่อกิโลเมตรเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขับยาวกลับกรุงเทพเลยนะครับเมื่อกี้ก่อนที่จะเติมน้ำมันเนี่ยระยะทางที่เหลือบนหน้าจอดูแล้วก็พอที่จะขับไปถึงกรุงเทพอยู่นะครับแต่ทีเนี้ยอยากรู้เรื่องอัตราสิ้นเปลืองนะครับก็เลยงั้นเราเติมที่ปั๊มเดิมให้น้ำมันปริ่มถังเท่าเดิมเลยนะก็ได้รู้อัตราสิ้นเปลืองแล้วนะครับวัดเสียงที่เข้ามาภายในห้องโดยสารบนพื้นถนนคอนกรีตนะครับใช้ความเร็วอยู่ที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวเลขเสียงที่เข้ามาเนี่ยจะอยู่ประมาณ60ต้นๆนะครับแล้วก็ช่วงที่เราขับผ่านรอยต่อก็จะดังเข้ามาหน่อยโดยรวมเนี่ยด้านข้างเนี่ยถือว่าเก็บเสียงได้ดีนะครับเสียงที่ผ่านจากภายนอกเข้ามาแต่เสียงที่เข้ามาหลักๆเนี่ยจะอยู่บริเวณใต้ท้องรถนะครับขากลับนี่ผมจะใช้การจัดการพลังงานเลือกเป็นคอมไบน์ไว้เป็นหลักเลยนะครับในโหมดนี้
ที่ได้ทดสอบให้ดูก็คือเขาจะให้แบตเตอรี่เนี่ยเหลืออยู่ประมาณสัก40กว่าถึง 50% นะครับแต่สังเกตว่าถ้าเราขับที่ความเร็วสูงเนี่ยการปั่นไฟกลับเข้าแบตเตอรี่มันจะทำได้ช้าลงนะถ้าเวลาเทียบกับเวลาที่ผมเลือกการจัดการพลังงานเป็นฟิลไว้นะครับอันนั้นอ่ะเวลาที่เราขับความเร็ว120จะรู้สึกได้เลยถึงการทำงานของเครื่องแล้วก็รอบเครื่องที่สูงขึ้นนะครับแต่พอใช้งานโหมดคอมไบน์เนี่ยมันก็จะแทบไม่รู้สึกถึงอาการของเครื่องเลยนะครับต้องเป็นความเร็วสัก120 ขึ้นไปเนี่ยจะรู้สึกได้เบาๆว่าเครื่องกำลังทำงานเพื่อปั่นไฟอยู่และตอนนี้กำลังขับขึ้นดอยขุนตาลนะครับขับในโหมดสบายด้วยนะไม่ต้องใช้โหมดสปอร์ตคือถ้าเป็นช่วงความเร็วสูงแล้วเนี่ยการเร่งขับขึ้นเนินเนี่ยมันก็ทำได้สบายๆนะครับเหมือนตอนทดลองช่วงขึ้นอ่างขางให้ดูนะถ้าเราหยุดแล้วก็ออกตัวทางชันอัตราเร่งมันจะมาช้าหน่อยแต่ถ้าทำความเร็วได้แล้ว60-70 ขึ้นไปหรือตอนนี้ที่ขับ90-100อยู่นะครับเวลาเราเหยียบคันเร่งลงไปเนี่ยมันก็พุ่งออกไปเลยนะถึงแม้จะไม่ใช่โหมดสปอร์ตนะครับผมชอบช่วงล่างรุ่น REEV นี้มากกว่าตัว BEV นะผมว่าเซ็ตมาลงตัวกว่านะครับอาการกระเด้งทางด้านท้ายก็น้อยกว่าอาการโครงก็น้อยกว่าด้วยนะรวมถึงพวงมาลัยด้วยนะครับที่ความไวของพวงมาลัยเนี่ยน้อยกว่ามีระยะฟรีที่เพิ่มขึ้นนะขับแล้วให้ความรู้สึกที่กำลังดีเลยนะครับเวลาขับเข้าโค้งหรือวันนี้ที่ขับเข้าโค้งเยอะๆเส้นเชียงดาวอ่างขางนะครับถ่ายให้ดูบน Head Up Display นะครับคันนี้ที่แตกต่างจากรุ่นไฟฟ้าล้วนก็คือที่มุมขวาล่างนอกจากมีระยะทางของแบตเตอรี่ก็จะมีระยะทางของน้ำมันบอกด้วยนะครับแล้วก็เมื่อกี้น่าจะเห็นนะครับที่มีรูปขึ้นมาบอกตอนนี้ผมกดนำทางให้กลับไปที่กรุงเทพนะครับก็จะมีรูปขึ้นมาบอกเวลาผ่านตามแยกนะครับว่าเราจะต้องเข้าที่เลนไหนแล้วก็ต้องเลี้ยวช่วงไหนนะครับก็จะมีระยะบอกอยู่ทางด้านขวาด้วยวัดค่าเสียงที่เข้ามาภายในห้องโดยสารบนถนนลาดยางนะครับที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวเลขจะอยู่ประมาณ60แล้วก็ต่ำกว่า60เดซิเบลลงมานะครับเสียงด้านข้างเนี่ยถือว่าเก็บเสียงได้ดีเลยจะได้ยินเสียงลมที่พัดผ่านด้านข้างก็ประมาณความเร็ว110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับแต่เสียงที่เข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยก็ยังมาจากด้านใต้ท้องรถเป็นหลักจากเชียงใหม่มาลำปางแล้วก็จากลำปางที่กำลังจะขับไปตากนะครับใช้การจัดการพลังงานเป็นแบบคอมไบน์ตัวคอมไบน์เนี่ยเขาจะพยายามให้แบตอยู่ประมาณ 50% นะครับแต่ทีนี้เส้นทางที่เราขับเนี่ยพอมันเป็นพวกขึ้นเนินขึ้นเขานะครับในโหมดคอมไบน์เนี่ยเขาไม่สามารถปั่นไฟกลับทันนะแบตเตอรี่เลยลดลงมาเหลือประมาณ 34% นะครับแล้วก็พอแบตเริ่มต่ำลงมาเนี่ยที่ความเร็วประมาณ110-120ถ้าเหยียบคันเร่งลงไปลึกหน่อยก็จะเริ่มได้ยินเสียงเครื่องนะครับซึ่งจะแตกต่างกันกับเวลาที่เราใช้โหมดฟิลอย่างที่ผมบอกไปเลยนะถ้าโหมดฟิลเนี่ยเขาปั่นไฟแรงกว่าแบตเนี่ยก็จะไปอยู่ใกล้ๆกับ 80% เป็นหลักเลยในคอมไบน์เนี่ยถ้าแบตไม่ได้ลดเหลือน้อยแบบนี้เครื่องก็จะเงียบแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับเราจะได้ยินเสียงมอเตอร์เนี่ยเวลาที่เร่งแรงๆซะมากกว่ารอบก่อนที่เอา S05 รุ่น EV มาเนี่ยตัวรถเขาไม่ได้ติดฟิล์มรอบคันนะครับมันก็จะมีแสงข้างนอกส่องเข้ามาบ้างคันนี้ติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะแล้วเราขับบริเวณถนนที่มืดๆแบบนี้ผมรู้สึกว่าจอเนี่ยค่อนข้างแยงตาเลยนะครับเพราะว่าแบ็กกราวด์ของเขาเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นสีโทนออกเทาๆแล้วก็ขาวๆที่สว่างออกมาตอนนี้ปรับแสงลดลงสุดแล้วด้วยนะครับในคลิปก่อนตัวที่เป็นไฟฟ้าล้วนผมก็ได้บอกแล้วว่ามันแยงตาในระดับหนึ่งเลยถ้าสมมติเข้าในบริเวณถนนที่มืดๆนะครับอันนี้ขับมาวันนี้แล้วฟิล์มมืดด้วยเนี่ยรู้สึกว่าหน้าจอเนี่ยแยงตาพอสมควรเลยนะครับแต่ถ้าขับในเมืองผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาสักเท่าไหร่นะวิธีแก้อาจจะต้องโหลดพวกรูปแบ็กกราวด์นะครับที่เป็นสีมืดๆสีดำๆหน่อยแล้วเราก็เปิดที่หน้าโฮมนะครับรูปที่หน้าโฮมเนี่ยอันนี้เราสามารถโหลดมาใส่ได้นะครับเลือกรูปที่มันเป็นแบบดำๆมาเลยก็ได้นะถ้ายังมีพวก
ออกโทนขาวๆเนี่ยมันก็จะสว่างมาที่ตาเรานะครับแต่มันก็จะมีในส่วนของเมนูตัวรถเองด้วยเนี่ยที่ยังออกสีเทาๆแล้วก็อมฟ้าหน่อยๆนะครับตัวจอกลางเนี่ยถ้าเราขับอยู่เนี่ยจะไม่สามารถปิดหน้าจอได้เขาจะให้เราปิดเฉพาะเวลาที่ใส่เกียร์ P นะครับกลับมาถึงกรุงเทพแล้วนะครับตอนนี้ขับอยู่ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับบริเวณตรงเนี้ยมันจะมีตอหม้อนะที่ทำให้ถนนมันจะนูนเป็นคลื่นแล้วก็ผมถ่ายให้เห็นนะครับว่าในรุ่น REEV เนี่ยอาการกระเด้งเนี่ยน้อยลงกว่าตัว BEV เยอะเลยนะครับเวลาที่ผ่านตรงที่เป็นคลื่นเนี่ยเวลาที่กระเด้งเขาจะกระเด้งแค่ทีเดียวมันจะไม่เหมือนตัว BEV ที่มันจะมี 2-3 ทีนะครับเวลาที่ผ่านช่วงที่เป็นคลื่นหรืออย่างเช่นตอหม้อที่ขับผ่านมาเมื่อกี้คันนี้เวลาเราขับผ่านไปปุ๊บมันจะยุบแล้วก็เด้งคืนมาทีหนึ่งกลับมาถึงที่กรุงเทพแล้วนะครับเดินทางไปทั้งหมด702กิโลเมตรจากเชียงใหม่มาที่กรุงเทพแบตเตอรี่เหลือ 80% ระยะทางที่เหลือเนี่ย443กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลือเท่ากับตอนเริ่มออกเดินทางเลยนะครับเพราะว่าผมต้องการจะคำนวณแบบใช้น้ำมันปั่นไฟเพื่อเดินทางล้วนๆเติมน้ำมันกลับเข้าไปให้เต็มถังนะครับขึ้นมาปริ่มเสมอคอถังค่าน้ำมันทั้งหมด 1,424.6 บาทนะครับเป็นน้ำมัน E20 จำนวนลิตรทั้งหมด 45.8 ลิตรคำนวณอัตราสิ้นเปลืองแบบใช้น้ำมันปั่นไฟล้วนนะครับเติมน้ำมันกลับเข้าไป 45.82 ลิตรอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 15.32 กิโลเมตรต่อลิตรแล้วก็พอคิดออกมาเป็นต่อกิโลเมตรเนี่ยจะอยู่ที่2 บาทต่อกิโลเมตรนะครับลองมาขับบริเวณถนนพระราม3นะครับแล้วก็ให้เชงได้ลองนั่งข้างหลังดูในรุ่น REEV นี้ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับผมเนี่ยขับทางไกลมาเรียบร้อยแล้วนะครับรู้สึกว่าอาการเด้งมันน้อยกว่าแล้วก็คันนี้ใส่ยาง18นิ้วนะครับเติมลมยางไว้ที่38 psi นะครับ38 psi นี่คือตอนที่ขับในเมืองใช่ตอนสเปคเขาแนะนำประมาณ36อันนี้พอดีเติมช่วงที่ลมร้อนก็เลยเผื่อไว้หน่อยเดี๋ยวลมเย็นมันก็จะได้ลดลงไปนิดนึงค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ลองนั่งอยู่เนี่ยไม่มีถุงปูนนะคะช่วงขับในเมืองนี่ไม่ได้ใส่ถุงปูนมาก็ด้านหลังเนี่ยดีไซน์ก็เหมือนกับตัว BEV นะคะเชงชอบที่พอนั่งแล้วเนี่ยเท้าของเชงเนี่ยสามารถวางได้แนบสนิทกับพื้นนะคะก็คือเท้าไม่ลอยอันนี้ก็รู้สึกว่าออกแบบมาได้ครอบคลุมสำหรับคนตัวเล็กด้วยแล้วก็ตัว headrest เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกดันศีรษะนะคะตอนนี้นี่ขับอยู่ที่ถนนย่านพระราม3นะคะซึ่งมีฝาท่อเยอะมากๆนะคะก็อาจจะเห็นอาการว่าแบบไม่ได้นั่งนิ่งๆกันเลยนะแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าคันนี้เมื่อเทียบกับตอนที่นั่ง BEV เนี่ยคันนี้รู้สึกว่านุ่มกว่านะคะไม่ได้นุ่มย้วยรู้สึกว่าเป็นการนั่งในรถที่ขับในเมืองแล้วค่อนข้างโอเคอยู่นะคะแต่ต้องบอกด้วยว่าตอนที่เรานั่งตัว BEV เนี่ยอันนั้นเนี่ยเขามีการเปลี่ยนเป็นล้อ20นิ้วด้วยนะคะจะไม่ใช่ล้อขนาด18นิ้ว by default ที่ถ้าคุณซื้อรถเนี่ยจะได้ไปเดี๋ยวผ่านตรงนี้ที่มันจะยวบหน่อยเนี่ยเป็นไงไอ้ตรงเมื่อกี้นี่คิดว่าทุกคันน่าจะเป็นเหมือนกันหมด หลุมมันใหญ่นิดนึงแต่มันไม่กระเด้งตามหลายครั้งเหมือนตอนที่เราขับ BEV ไงใช่ไหมใช่ก็คืออันนี้ก็เด้ง1ทีแล้วก็หยุดนะคะไม่ได้มีอาการแบบเด้งต่อหลังจากนั้นเดี๋ยวลงไปตรงนี้อาจจะมีกระโดดมั้งใช่เพราะว่าย่านพระราม3นี่นอกจากฝาท่อแล้วก็ยังมีรอยต่อสะพานด้วยแล้วก็ถนนเป็นคลื่นจัดไปเต็มเฮ้ยตรงเมื่อกี้นี่ตอนแรกคิดว่ามันจะเด้งหรือว่ามันจะตึงตังกว่านี้แต่ว่าไม่ขนาดนั้นนะดีกว่าที่คิดนิดนึงมันไม่กระเด้งหลายทีเหมือนรุ่น BEV นะใช่ถือว่าทำได้โอเคอยู่นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเชงยังไม่ได้นั่งมานานขนาดนั้นนะหมายถึงว่านั่งมาได้ประมาณสัก15นาทีโดยเอามา15-20นาทีก็ไม่ได้มีอาการมึนหรือว่าเมารถนะตอนนี้ผมแวะมาเติมน้ำมันแบบเต็มถังเลยนะครับแล้วผมจะทดสอบให้รถเนี่ยปั่นไฟขณะที่เราจอดอยู่กับที่นะครับปั่นแบบแรงสุดเลยจะดูว่าเราชาร์จแบตขึ้นไปเนี่ยอาจจะสัก 10% หรือ 20%
ดูว่ามันจะใช้น้ำมันไปกี่ลิตรนะครับตอนนี้เติมเต็มถังเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูบริเวณฝาถังน้ำมันนะผมเติมให้น้ำมันขึ้นมาปริ่มๆตรงนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราให้รถปั่นไฟเสร็จแล้วก็ไปเติมกลับอีกทีนะครับดูว่าจะใช้น้ำมันไปสักเท่าไหร่แบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่ 13% นะครับแล้วก็มาที่โหมดขับตรงนี้เราต้องการจะให้เครื่องปั่นไฟทำงานเนี่ยใช้โหมดฟื้นฟูพลังงานนะครับอันนี้ควรจะใช้ในจุดที่อากาศถ่ายเทได้ดีนะเพราะว่ามันจะปล่อยไอเสียออกมาจุดที่ผมจอดตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่โล่งแล้วก็มีลมพัดผ่านอยู่เรื่อยๆนะครับผมจะเปิดให้ดูนะอันนี้เราสามารถเซตเปอร์เซ็นต์ที่เราต้องการให้ชาร์จแบตได้เลยนะครับว่าต้องการให้เครื่องปั่นไฟชาร์จขึ้นไปจนถึงแบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์เลือกได้ช้าปานกลางแล้วก็เร็วผมทดสอบดูก่อนหน้านี้แล้วนะครับมันอาจจะขึ้นอยู่กับไฟที่เราใช้อยู่ในรถด้วยเช่นตอนนี้ผมเปิดแอร์อยู่แล้วก็อุณหภูมิภายนอก33องศาขณะที่เราปั่นไฟถ้าเราเปิดแอร์ไปด้วยมันก็อาจจะช้าลงที่ผมทดสอบดูคร่าวๆก็คือช้าเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 5-6 นาทีในการที่จะปั่นไฟให้แบตเพิ่ม 1% ส่วนปานกลางเนี่ยประมาณ3นาทีนิดๆนะครับแบตจะเพิ่ม 1% แล้วก็เร็วเนี่ยประมาณ1นาทีเกือบ2นาทีนะครับเรื่องเวลามันอาจจะช้าหรือเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าระหว่างที่เราให้เครื่องปั่นไฟถ้าเราไม่เปิดแอร์ในรถมันก็อาจจะเร็วขึ้นอีกแล้วก็ถ้าอากาศข้างนอกไม่ได้ร้อนมากระบบระบายความร้อนไม่ได้ใช้ไฟเยอะมันก็เร็วขึ้นได้นะครับหรือว่าถ้าอากาศร้อนมากๆมันต้องใช้ไฟไปช่วยรอเย็นระบบต่างๆการชาร์จก็อาจจะช้าลงนะครับเดี๋ยวคราวนี้จะชาร์จแบบเร็วสุดนะครับเดี๋ยวจะจับเวลาไปด้วยแล้วก็เราจะได้วัดดูด้วยนะครับว่าต้องเติมน้ำมันกลับเข้าไปเท่าไหร่เลือกเป็นเร็วแล้วก็กดยืนยันนะครับเดี๋ยวเสียงเครื่องจะติดขึ้นมาเลยนะรอบเครื่องที่ใช้ปั่นไฟจะทำงานในรอบที่สูงนะครับตอนนี้ผมกดจับเวลาไปแล้วกลับมาดูที่เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับตอนนี้ 13% ระหว่างที่เครื่องปั่นไฟนะครับเขาก็จะมีรูปให้เราดูด้วยนะเนี่ยเครื่องทำงานปั่นไฟชาร์จกลับเข้าไปที่แบตเลยนะครับแบตเพิ่มขึ้นมาเป็น 23% แล้วนะครับเราใช้เวลาชาร์จไป20นาทีสรุปว่า 1% เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ2นาทีนะครับมันช้าแค่ช่วงตอนแรกที่เรากดสตาร์ทเครื่องเนี่ยใช้เวลาไป3นาทีสำหรับช่วง 13-14% นี่เฉลี่ยออกมาก็ตกเปอร์เซ็นต์ละ2นาทีนะครับเดี๋ยวผมชาร์จเพิ่มไปให้มากกว่านี้เลยนะจะได้ดูให้เห็นน้ำมันชัดเจนไม่แน่ใจว่าถ้าชาร์จแค่ 10% เนี่ยอาจจะใช้น้ำมันไปยังไม่เยอะพอระหว่างที่รอชาร์จอยู่นะครับเรามาดูที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารตอนนี้ผมตั้งแอร์ให้มันเป็นอากาศหมุนเวียนภายในห้องโดยสารนะครับไม่ได้รับอากาศภายนอกเข้ามาเวลาเราหายใจออกมาเนี่ยตัวคาร์บอนไดออกไซด์มันก็จะออกมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับภายในรถถ้าเราอยู่ในรถเป็นชั่วโมงหรือขับรถในเมืองเนี่ยมันจะเพิ่มสูงขึ้นไป 2,000 3,000 4,000 ได้เลยซึ่งมันจะทำให้เราง่วงนอนแล้วยิ่งค่าสูงมากๆก็ทำให้เกิดอันตรายหรือส่งผลเสียต่อสุขภาพเราได้นะครับอีกค่าหนึ่งก็คือค่าคาร์บอนมอนอกไซด์อันนั้นมันจะออกมาจากท่อไอเสียนะครับสำหรับรถที่ใช้เครื่องยนต์ซึ่งตัวนั้นจะอันตรายกว่าที่เห็นข่าวว่าจอดรถนอนในรถแล้วก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ถ้ามันมีการรั่วไหลจากภายนอกรถเข้ามาภายในห้องโดยสารเนี่ยค่านั้นเข้ามาสูงมันทำให้เราอาจจะหลับไปเลยหรือเสียชีวิตได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปวัดดูที่ปลายท่อไอเสียนะวันนี้ก็เอาเครื่องวัดมาด้วยนะครับสำหรับวัดค่าคาร์บอนมอนอกไซด์ที่ออกมาจากท่อไอเสียตัวท่อไอเสียเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายของรถนะครับจะอยู่ตรงนี้ด้านใต้ดูค่าคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับเอาเข้าไปเจาะใกล้ๆเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเราไปจอดอยู่ในจุดที่อากาศมันถ่ายเทไม่สะดวกนะครับค่าคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยมันก็จะสะสมอยู่รอบๆตัวรถเราแล้วก็อาจจะรั่วไหลเข้าไปภายในห้องโดยสารได้นะอันนี้เขาเลยแนะนำว่าไม่ควรจะติดเครื่องแล้วก็นอนอยู่ในรถนะครับเนี่ยถ้าเป็นจุดที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกมันมีลมพัดผ่านไปนะครับตรงนี้ก็จะไม่มีค่าคาร์บอนมอนอกไซด์ขึ้นมาสูงเหมือนที่ผมวัดให้ดูเมื่อกี้ลองไปฟังเสียงเครื่องแบบใกล้ๆทางด้านหน้าพอผมเปิดประตูรถไว้สักพักหนึ่งเนี่ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์ที่สะสมภายในห้องโดยสารเนี่ยมันก็ระบายออกไปนะครับก็สังเกตได้เลยนะเวลาที่เราเดินทางไกลเราได้จอดแวะสักพักหนึ่งเนี่ยพวกค่าคาร์บอนไดออกไซด์สะสมอยู่ในห้องโดยสารมันก็ลดลงและเราก็ได้ลงไปเดินพักผ่อนนะครับได้หายใจอากาศบริสุทธิ์อาการง่วงนอนเนี่ยมันก็หายไปนะ
ใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมดเกือบ40นาทีนะครับสำหรับแบตเตอรี่ 20% ที่เพิ่มขึ้นมาก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ 1% ไม่เกิน2นาทีนะครับประมาณนี้ตามที่ผมแจ้งไปเลยและถ้าผมคำนวณดูนะครับสมมุติว่าเรามีแบตเตอรี่ 20% ต้องการชาร์จขึ้นไป 80% เนี่ยเพิ่มขึ้นมา 60% เอาเวลา2นาทีนะครับคูณกับ 60% ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะใช้เวลาชาร์จ2ชั่วโมงนะครับสำหรับการจอดอยู่กับที่แล้วก็สตาร์ทแบบนี้แนะนำว่าถ้าเป็นการเดินทางไปต้องการไปแคมปิ้งนะเราให้รถเนี่ยชาร์จระหว่างที่ขับไปเลยนะครับไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วแบตเหลือน้อยๆแล้วก็ต้องไปจอดอยู่แล้วก็เพื่อทำการปั่นไฟแบบนี้นะครับนอกจากว่าเราไปแคมปิ้งแล้วใช้ไฟไปเยอะมากมันไม่พอค่อยไปใช้งานการปั่นไฟขณะจอดตอนนั้นแทนนะครับแบตเตอรี่เรา 33% เดี๋ยวผมกดให้หยุดก่อนนะครับแล้วเรากลับไปเติมน้ำมันดูว่ามันจะเติมกลับไปเท่าไหร่นะครับพอกดปุ๊บเครื่องดับไปแล้วเงียบลงเลยนะครับสรุปว่าเราใช้เวลาไปทั้งหมด43นาทีนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา 21% เติมกลับเข้าไป 3.3 ลิตรนะครับสำหรับการปั่นไฟขึ้นมา 21% ระยะจากใต้ท้องรถถึงพื้นนะครับโดยรวมเนี่ยจะอยู่ประมาณ 16-17 เซนติเมตรตรงจุดนี้ก็ประมาณ 16-17 นะครับไล่มาตรงนี้เรื่อยๆเลยจุดใต้ท้องรถแล้วก็ต่ำสุดเนี่ยน่าจะเป็นบริเวณนี้นะครับตรงนี้ประมาณ15เซนติเมตรนะครับแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยตรงจุดนู้นนะครับก็ประมาณ 16-17 เซนแล้วก็บริเวณนี้ประมาณ23เซนติเมตรนะครับทดสอบชาร์จจากแบตเตอรี่ 13-100% นะครับรถคันนี้แรงดันไฟจะอยู่ประมาณ 330-340 โวลต์ในวิดีโอนี้กำลังชาร์จอยู่กับตู้ 200 แอมป์นะครับจะเห็นว่าที่กำลังไฟ 47 กิโลวัตต์เนี่ยเราจะต้องการกำลังไฟถึง 143 แอมป์เลยทีเดียวถ้าไปชาร์จแล้วมีการแชร์คู่กันกับรถอีกคันหนึ่งก็จะทำให้การชาร์จช้าลงนะครับอาจจะเหลือประมาณสัก 30-35 กิโลวัตต์ใช้เวลาชาร์จจาก 13-80% เนี่ยประมาณ 26-27 นาทีนะครับเราตีเป็นแบบคร่าวๆก็ได้ใช้เวลาชาร์จประมาณครึ่งชั่วโมงได้แบตเตอรี่มา 70% สมมุติเราคำนวณที่ความเร็วกลางๆนะครับแบตเตอรี่ 1% วิ่งได้ 1.5 กิโลเมตรแปลว่าเราจะต้องใช้เวลาชาร์จครึ่งชั่วโมงในการได้แบตเตอรี่มาแล้วก็เดินทางต่อได้อีก100กิโลเมตรถ้าเราจะเดินทางแบบใช้ไฟจากแบตเตอรี่ล้วนๆเนี่ยก็คำนวณคร่าวๆเลยนะครับไป100กิโลเมตรชาร์จครึ่งชั่วโมงแล้วก็ขับต่อไปอีก100กิโลเมตรไปแบบนี้เรื่อยๆแล้วก็พอแบตเตอรี่เกิน 80% นะครับกำลังไฟจะเหลือประมาณ 30-35 กิโลวัตต์ก็ถือว่าเริ่มช้าลงแล้วเดี๋ยวพอแบตเตอรี่เกิน 90% นะครับก็จะเหลือประมาณ20กิโลวัตต์ซึ่งถือว่าเริ่มช้าลงสำหรับการชาร์จระหว่างเดินทางไกลต่างจังหวัดนะครับอันนี้ถ้าเราชาร์จที่บ้านเอาไว้เดินทางจากบ้านไปที่ทำงานหรือเดินทางต่อวันเนี่ยไม่เกินสัก150กิโลเมตรก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการรอชาร์จแต่ถ้าเป็นการเดินทางไกลนะครับยอมใช้น้ำมันปั่นไฟเนี่ยจะประหยัดเวลากว่านะครับใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด50นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 13-100% สรุปหลังจากได้ใช้งาน S05 REEV นะครับโดยรวมเนี่ยทั้งเรื่องช่วงล่างและพวงมาลัยเซตมาได้ดีกว่าในรุ่นไฟฟ้าล้วนอาการกระเด้งเนี่ยลดน้อยลงพอสมควรเลยและในจุดอื่นๆก็คล้ายกันกับรุ่นไฟฟ้าล้วนที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับใครที่กำลังสนใจใช้งานรถไฟฟ้าแต่ที่บ้านหรือที่พักไม่สะดวกที่จะติดตั้งจุดชาร์จหรือว่ากังวลเรื่องการเดินทางไกลและต้องหาสถานีชาร์จนะครับคันนี้เนี่ยมีทั้งแบตเตอรี่สามารถใช้งาน V2L ได้เดินทางไปแคมปิ้งก็สามารถเปิดแอร์นอนได้นะครับรวมถึงเรามีเครื่องปั่นไฟไปด้วยเดินทางไปต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยหากไม่มีสถานีชาร์จก็ยังไม่ต้องกังวลนะครับเรามีเครื่องปั่นไฟพกไปด้วยใช้งานในเมืองเนี่ยถ้าแบตเตอรี่เราเหลือเยอะเราสามารถไปจอดแล้วก็เปิดแอร์ได้แบบเดียวกันกับรถไฟฟ้าล้วนเลยแล้วก็ระหว่างที่เราขับอยู่ในเมืองหรือขับทางไกลก็ให้เครื่องยนต์เนี่ยปั่นไฟกลับเข้าไปเก็บที่แบตเราได้นะครับแล้วก็ถ้ามีจุดชาร์จเราอยากจะชาร์จก็ไปแวะชาร์จได้ก็ถือว่าสะดวกแล้วก็ตอบโจทย์ในจุดนี้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามวิดีโอนี้นะครับไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าครับขอบคุณครับ